discussions about peace building, and again, peace building from above. The last time we looked at peace building from below, and today I would like to come back to the first session when we looked at peace building from above, and now the more recent developments in this respect. อันนี้ก็จะขยายความนะกับโมเดลแรกที่พูดถึงการสร้างสันติภาพจากข้างบนมาก็ได้รับถึงจากข้างล่างนะทั้งแรกเราพูดถึงข้างบนนะครับนั่นเป็นแง่ของประวัติแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเราพูดถึงว่าสร้างสันติภาพจากข้างบนเนี่ยในพัฒนาการในยุคหลังนะฮะปัจจุบันนะครับ And it will be mainly two topics for the break, mainly focusing on what are now the international obligations, the obligations of states and international organizations and responsible leaders in the context of political violence. ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของว่าบทบาทของผู้นำนะฮะผู้นำในการแก้ปัญหาเรื่องของความรุนแรงนะครับเป็นยังไง And the second part will be primarily about the experiences of a method which became more and more popular over the last 10-20 years on the top level as well as within civil society, and that is the method of how mediation and other third-party engagements can help transform conflict. เรื่องที่สองก็คือเรื่องของวิธีการในการสร้างสันติภาพหรือการแก้ปัญหาความขัดแย้งเนี่ยนะวิธีการในสองเรื่องวิธีการเรื่องของว่าบทบาทของฝ่ายที่สามนะในการเข้ามาช่วยประสานช่วยการเจรจาครับ So let's go back and start with the international obligations. Already 2 classes ago, I mentioned that with the creation of the UN Charter, officially in the international system, it is illegal to start a war. So any state or any resistance movement starting a war does something illegal, with the only exception if you are attacked. You are allowed to defend yourself. Otherwise, all systematic state violence is illegal. จุดเริ่มต้นก็น่าจะดูที่UN นะฮะว่าบทบาทของ UN ซึ่งระบุอย่างชัดเจนแล้วว่าคือการเริ่มทำสงครามก่อนเนี่ยนะมีกฎหมายไม่ถูกต้องนะนี่คือหลักของ UN นะครับในชาร์เตอร์ของ UN การเริ่มทำสงครามก่อนเนี่ยไม่ว่ารัฐหรือว่าฝ่ายที่ต่อต้านรัฐก็ตามนะครับหรือว่าไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายนะฮะเว้นแต่กรณีที่ถูกโจมตีถูกทำร้ายก่อนนะก็ยอมให้ปกป้องตัวเองนะครับยอมให้การปกป้องตัวเองก็ได้นะครับ Now, as you all know, the problem is that when the Security Council of the United Nations looks at what is going on in the world and where should they intervene, the problem is that the 5 veto powers in the UN Security Council, the United States, England or the United Kingdom, France, Russia and China, when it's about anything which involves them, this mechanism doesn't work. ปัญหาคือว่าบทบาทของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติ5 ชาติใหญ่นะครับที่เป็นแกนนำของคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติเนี่ยถ้าเกิดว่ามีภาวะสงครามกับตัวเองอย่างใน5 ชาตินี้กับใครก็ตามนะไอ้กฎนี้ก็ใช้ไม่ได้เลยนะกฎสหประชาชาตินี้ก็ใช้ไม่ได้เลย And the very moment, for example, China, Russia on one side, and the United States, and sometimes France and Britain have different opinions on something, nothing will happen.
because these four powers have the right to veto and they can block any decisions by the Security Council, even if an overwhelming majority in the Security Council is in favor of a certain operation by the United Nations. ในกรณีที่เหมือนกับว่ามีความขัดแย้งกันแล้วก็มีการมีกำลังแล้วก็เสียงส่วนใหญ่ในสภาคณะรัฐมนตรีความมั่นคงเนี่ยนะจะไม่เห็นด้วยแต่ว่าชาติใดชาติหนึ่งยื่นมหาอำนาจอย่างวีโต้ในรัสเซียหรือจีนแม้แต่อเมริกาหรือฝรั่งเศสหรืออังกฤษก็ตามนะพวกนี้นะถ้าชาติใดชาติหนึ่งวีโต้นี่ก็คือพับไปเลยเพราะนี่ถือว่าสถานการณ์นี้มันไม่ได้ผล And most recently, the last 5 years, 6, 7 years, this blockage was particularly visible in the case of the war in Syria and Iraq, because the United States and Russia couldn't agree on a common policy, particularly because Russia was still defending and on the side of the current Syrian, the official Syrian government. ล่าสุดก็คือกรณีของซีเรียใช่ไหมว่าอเมริกากับรัสเซียเนี่ยมีความเห็นต่างกันทำให้มาตรการที่ทำอะไรไม่ได้เลยเรื่องซีเรียเพราะว่ารัสเซียก็ยังมีมาตรการที่สนับสนุนรัฐบาลซีเรียอยู่กับนะก็เลยไม่สามารถจะใช้มาตรการของตัวเองเราไปช่วยได้ And that was the reason why some smaller states, not the big powers, but some smaller states, formed a group in the United Nations and said, we need another tool to ensure the possibility of coalitions of the willing to join to address those conflicts which are blocked by the different opinions in the Security Council. ก็ได้มีความคิดของกลุ่มประเทศเล็กๆนะฮะที่อยู่ในสหชาติว่าจะทำว่าสร้างพันธมิตรหรือว่าการผสมทีมกันนะฮะระหว่างประเทศเล็กๆกลุ่มที่มีกลุ่มใหญ่เนี่ยนะฮะเพื่อจะทำให้เกิดการมาตรการในการที่จะควบคุมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ This movement, in a way, had already started in the 1990s, particularly because of the genocide in Rwanda. The genocide in Rwanda in the 1990s was a shock for the world when two groups of identity people from that country engaged in a conflict and more than 1.5 million people perished in their conflict, and the response was the initiative which is up to today called the Responsibility to Protect. มาตรการนี้ของกลุ่มประเทศในสหประชาชาตินะครับมาตรการภายในเนี่ยนะฮะเริ่มทำเป็นครั้งแรกในกรณีของในช่วงปี 90 เนี่ยนะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดานะครับนะฮะซึ่งมีคนตายไป 1.5 ล้านคนนะครับในตอนนั้นเนี่ยก็เกิดมาตรการนะฮะที่เขาเรียกว่าresponsibility to protect นะฮะความรับผิดชอบในการปกป้องในการช่วยเหลือปกป้องนะความรับผิดชอบในการช่วยเหลือปกป้องซึ่งเป็นสิ่งที่ UN นะฮะออกมาตรการมาในการเป็นทางด้านที่ UN เนี่ยออกมาตอนนั้นนะครับ The leading country for this initiative was Australia, and the former foreign minister of Australia, he tried over many years to establish this responsibility to protect, which was later then decided by the plenary session of the United Nations to be adopted as a new set of rules. วันนี้เรื่องมาตรการอันนี้ก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศ
แล้วออสเตรเลียในตอนนั้นนะก็เสนอแนวคิดขึ้นมาแล้วก็เข้าไปสู่ที่ประชุมเต็มคณะของUN เลยเข้าไปสู่ที่ประชุมเต็มคณะทั้งหมดเลยกับตรงนี้นะเป็นมาตรการที่ออกมาจาก UN นะ And there was a long discussion in several task forces which were formed in the United Nations, and Thailand also played a key role in that because Thailand had for some time the chair position in this body to prepare this responsibility to protect. And the main discussion they had with each other, what are the reasons why and when there is a responsibility to protect, either by the state and where the violence is happening, or by the world community. ก็ได้ตั้งนะ UN ในที่ประชุมใหญ่ของสหประชาชาติเนี่ยก็ตั้งเรียกว่าคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาเพื่อจะพิจารณาปัญหาว่ามีมาตรการอะไรในการที่จะทำให้เกิดการปกป้องความรับผิดชอบในการปกป้องอันนี้นะครับด้วยเหตุผลอะไรมาตรการอะไรเงื่อนไขอะไรที่จะทำได้นะครับจริงๆแล้วประเทศไทยเองเนี่ยก็มีส่วนด้วยในการตั้งแต่นี้ก็เป็น Thailand was They had the chair function of the small groups ประเทศไทยคือตัวแทนประเทศไทยเองเข้าไปสู่ส่วนร่วมนะในเป็นอะไรคณะทำงานประธานคณะทำงานในเรื่องนี้ในส่วนนี้ด้วยนะครับใน UN and they at the end after nearly 10 years of negotiations they agreed that 4 violations of international law are creating the need for a responsibility to do something from the side of the international community. ก็ใช้เวลาดำเนินการพูดคุยกันตั้งหลายปีนะ10 ปีเลยนะครับในสุดแล้วก็ได้มติได้หลักการมา4 ข้อแล้วก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้ามีปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะถ้ามีเรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศนะก็จะมีเป็นเงื่อนไขสำคัญในการที่จะ UN เนี่ยจะเซลล์บาทเรียกว่าเป็นความรับผิดชอบในการปกป้องนะ And the first point which was raised there related to the disaster which had happened in the 1990s in Rwanda was the genocide. And in Asia there was one genocide we were all aware of in Cambodia under the Khmer Rouge, and that was seen as a classical example where there is a need of the international community to interfere. เงื่อนไขข้อแรกนะครับก็คือที่เรียกว่า genocide คือว่าการฆ่าล้างฐานเผ่าพันธุ์ก็ยกกรณีคลาสสิกในตัวอย่างที่จะมาใช้ก็คือเรื่องของในเหตุการณ์ในรวันดานะครับที่มีการตายแล้วก็อีกกรณีในเอเชียก็คือเรื่องของการฆ่าล้างฐานเผ่าพันธุ์ของแดงในกัมพูชาตายเป็นหลายล้านนะครับอันนี้คือถ้าเป็นงั้นแล้วในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วคือเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของประชาคมระหว่างประเทศที่จะเข้าไปแทรกแซงนะครับ Now this genocide is defined as this systematic effort by whatever power to kill a group which is identified because of their religion, their ethnicity, or the area where they are living. And in Cambodia, it was very much related to ideological reasons, vis-à-vis the communist regime of the Khmer Rouge, who wanted to get rid of all people who belong to the bourgeoisie. คือหมายว่าระดับเงื่อนไขนี้ว่ามีการมุ่งทำลายล้างผู้มีอำนาจเนี่ยที่จะทำลายคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับในประเทศต่างๆ
จะอ้างสาเหตุเรื่องของว่าจะเป็นชาติพันธุ์ศาสนาหรือว่าอุดมการณ์ความคิดต่างๆนะครับหรือว่าสถานที่พื้นที่ในการอยู่อาศัยที่มุ่งจะทำลายล้างแล้วก็ในกรณีทำลายแดงคือทำลายล้างทำลายแดงเนี่ยเป็นโครงการคอมมิวนิสต์แล้วก็ทำลายล้างชนชั้นกลางจะมีทุกอย่างเนี่ยอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าของพันธุ์จนต้องรับผิดชอบนะ As you will all know, the first genocide which created an international outcry and new institutions after the Second World War was the genocide of the Jews by the then German Nazi regime. ในกรณีเก่าแก่ที่เราเคยคุยกันบ่อยๆแล้วนะพูดกันคือว่าเรื่องของกรณีของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หลังสงครามโลกครั้งที่สองที่มีเคสของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิวนะครับโดยรัฐบาลนาซีในตอนนั้นของเยอรมนีนะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่เป็นชัด Another genocide which still plays in international politics an important role is the genocide of the Turkish government on the people from Armenia, neighboring Turkey in the northeast of the country. อีกเคสหนึ่งนะที่เป็นเรื่องระหว่างประเทศก็คือการที่รัฐบาลตุรกีนะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยคือชาวอาร์เมเนียกับน้อยในประเทศซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เป็นเรื่องกันนะ And well, this is a long time ago. It was during the First World War, but it has implications up to now because the borderline between Turkey and Armenia is the only borderline which has the same state of affairs like the Cold War. No crossing border, it's blocked, and on both sides the military is watching that nobody crosses the border between the two countries. เหตุการณ์เกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับแล้วก็มีการฆ่าแล้วก็ชาวมาเลย์ฆ่าทหารของพรรคนะครับแล้วก็มันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในชายแดนนะครับแล้วก็ทหารเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับของประเทศอื่น The second type of violation which triggers officially the responsibility to protect are war crimes, and war crimes are defined according to the Geneva Conventions, so it can include many individual and separate activities, and a famous case for this is the behavior of the Sudanese government during the Sudanese war, and there was a clear decision at the end of that war, or already during the war, that the president of Sudan has to be arrested. And this arrest warrant is still valid. It's a warrant from the International Court of Criminal Acts in The Hague. But the president of Sudan was so smart never to travel to any country which was willing to arrest him. แต่ก็ดีกรณีหนึ่งที่เป็นคลาสสิกเหมือนว่าในของสุดานนะครับการทำอันนี้คือเคสที่สองคืออาจจะก่อสงครามกับเคสที่สองนะฮะการก่อสงครามนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มาตรการระบบประเทศการดำเนินการได้นะแต่ประเด็นของไอ้ก่อสงครามเนี่ยก็คือว่าตัวบุคคลนะฮะการลงโทษตัวบุคคลนะครับซึ่งจะทำผิดเรื่องกฎหมายสงครามนะสงครามกฎหมายของเจนีวาIn Geneva, that will be a topic for the class tomorrow. That is about the International Criminal Court, which includes also activities by leaders of
states which can be persecuted. เรื่องวิทยาเยนวาเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎหมายอาชญากรรมระหว่างประเทศอาชญากรนะฮะที่ว่าการทำสงครามตอนเกิดความเสียหายและมนุษยชาตินี่นะครับแล้วก็กรณีของอาชญากรสงครามนะครับกรณีที่จะระบุยกตัวอย่างถึงสงครามการเมืองในสุดาน์แล้วก็รัฐในสุดาน์นะฮะก็ทำให้เกิดการฆ่าฟันหลายล้านผู้คนแล้วก็ถูกศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่เฮกนะครับออกหมายจับออกหมายจับศาลโลกออกหมายจับผู้นำของสุดาน์แล้วหมายจับอันนี้ยังใช้ได้คือยังคงอยู่ในขั้นตอนนี้แต่ว่าประธานอยู่ในสุดาน์ก็สละไม่ออกนอกประเทศเลยนะครับก็เลยไม่โดนจับในวันนี้ he still do the country. Yeah, he is only traveling to countries which have no contract with the court, so that he is safe there. And whenever he had a plan to go to another country, then this respective country sent him a warning that there is a risk that even, he enjoys diplomatic immunity, he might be arrested in their country. So, for example, all EU countries are obliged to arrest him immediately whenever he will travel there. เพราะว่าในสุดาน์เนี่ยเราจะไปไหนก็ต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าประเทศนั้นจะปฏิบัติตามกฎหมายยุติธรรมระหว่างประเทศหรือเปล่าจะจับเพราะงั้นก็คือว่าอย่างประเทศ EU นี่ก็คือไปไม่ได้นะครับเพราะว่า EU ประเทศนี้คือ EU นี่ก็คือให้การสนับสนุนต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับอะไรต่างๆแล้วก็เขาก็ไปประเทศ EU ไม่ได้แต่ว่าถ้าบางประเทศที่ไม่คอมมิตไม่ผูกพันกับข้อตกลงนี้เนี่ยทำที่สุดาน์ก็ไปได้ So the third one is defined as crimes against humanity, and that is a relatively recent development in international law that relates to activities not only by states but by armed non-state groups who systematically attack members people with a particular characteristic, for example, non-believers for religious reasons. And the Taliban and ISIS were the most famous cases who were criticized because of their systematic crimes against humanity. โดยที่สามเรียกว่าอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับประเด็นที่สามอาชญากรรมต่อมนุษยชาติก็ว่าการอันนี้ไม่มุ่งเฉพาะผู้นำของรัฐหรือรัฐแต่เป็นอาจจะกลุ่มที่ไม่ใช่รัฐกลุ่มไม่ใช่รัฐหรือกลุ่มอุดมการณ์อะไรต่างๆที่มุ่งสังหารพาชีวิตฆ่าฟันอย่างเป็นระบบด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างกันแล้วก็อาจจะถือเป็นผู้นำเป็นผู้ที่อาชญากรรมที่มีต่อมนุษยชาติตามหลักนี้ด้วยนะครับกรณีที่เป็นตัวอย่างคือของเรื่องตาลิบันในแอฟริกาและอัฟกานิสถานแล้วก็กรณีของไอซิสเนี่ยนี่ก็คือก็เป็นเคสที่ถือเป็นทำอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับ Now there is one country which is also criticized by some journalists and human rights activists around the world who say that the United States are also responsible for crimes against humanity, and that relates particularly to the so-called drones war of the United States, particularly in Afghanistan and Pakistan and in Yemen. The
drones war is if in a long distance warfare you try to systematically kill persons whom the United States have identified because they are linked to Taliban, to ISIS or other organizations which they define as crimes against humanity committing. But the criticism of the US is these drones kill more innocent civilians than the targeted people blamed because of crimes against humanity. And the argument is it justified to kill so many innocent people only to kill a few of the perpetrators? มีนักเคลื่อนไหวสิทธิมนุษยชนนะบางกลุ่มก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าในหลักข้อนี้อาชญากรรมไม่มีต่อมนุษยชาติเนี่ยนะเพราะว่าในตามหลักที่ว่าคนที่ทำร้ายฆ่ากับทุกคนโดยหลักการอาจจะความเชื่อทางศาสนาอุดมการณ์อย่างปัจจุบันกับอาชีพในทางกลับกันเนี่ยสหรัฐอเมริกาซึ่งทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกเนี่ยแล้วก็ได้มีการส่งโดรนไปยิงหรือว่าทำลายผู้นำของไอซิสหรือว่าตาลิบันในกรณีของอัฟกานิสถานในอิรักในเยเมนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใช้โดรนเนี่ยนะระเบิดยิงจรวดฆ่าคนผู้นำพวกนี้บางคนแล้วก็ทำให้เกิดการตายของพลเรือนด้วยผู้บริสุทธิ์เนี่ยแล้วก็ข้อวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐว่านี่มันเป็นการทำเนี่ยของการอาชญากรรมที่มีต่อมนุษยชาติหรือเปล่านะในตัวของสหรัฐอเมริกาเองเพราะว่าถึงแม้ว่าพวกทำลายอาชญากรหรือผู้ที่เป็นอาชญากรรมที่มีต่อมนุษยชาตินะแต่ว่าใช้มาตรการที่รุนแรงแล้วก็ทำให้เกิดการตายของพลเรือนมากก็คุ้มค่าไว้ในการที่จะทำการมีการตายของผู้บริสุทธิ์คนไม่กี่คนอย่างนี้นะฮะก็อาจจะถือว่าความผิดต่อมนุษยชาติของสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Question to you: Do you think what the US are doing with the drones is that a crime against humanity or not? อาจารย์จะบอกเรื่องการในความหมายของพวกเราว่าก็มีสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะที่ใช้โดรนแล้วก็ไล่ฆ่าคนอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีผู้บริสุทธิ์ตายไปด้วยเนี่ยมันเป็นว่าเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติหรือเปล่านะครับแต่พวกเราว่าเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นครับเพราะว่าในระบบมันมีหลายหลักแต่จริงเนี่ยนะมันคือการที่จะใช้ในการทำไมไม่จับทำไมไม่จับในตัวว่าวิธีการก็คือตัวที่มันตายไปหมดเนี่ยที่ฉันผมว่าเป็นต่อมันสูงนะเนี่ย He said, yeah, he think that it's crimes against humanity because it's overreaction to kill somebody, but many people die, innocent people die, too many, and instead of the US should, send groups of armed soldiers to arrest these violence actors directly, but use drone and launch rockets to kill too many people. This should be considered as crimes against humanity. Well, thank you for your opinion. The US would call it, this is collateral damage. It's unavoidable. Any other opinion on this? สหรัฐอเมริกาเองก็อ้างว่านี่เป็นเรียกว่า collateral damage สารทหารหรือว่าอะไร collateral damage แปลว่าอะไร
ริงๆนะเพราะฉะนั้นเราเลยคือไม่ว่าเป็นการเป็นความเสียหายที่เกิดจากสงครามที่จำเป็นมันต้องเกิดขึ้นที่มันเป็นผลตามมาจากการปฏิบัติการจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นสงครามก็ต่างฝ่ายต่างเรื่องฝ่ายเสียหายก็ได้เพราะไม่ได้เรียกว่า collateral damage ซึ่งเป็นเลี่ยงไม่ได้ในสงคราม Any other opinion? Yes. For me,การศึกษารับเองใช้โดนฆ่าคนเนี่ยแล้วก็มีคนอื่นตายด้วยไหม Absolutely, that is a crime against humanity, but not only because of kill the innocent people. For me, to kill people is the crime of against humanity. Even to kill the leader of ISIS, not good anyway. Okay. What's your opinion? For example, even though the killing is the same, the result may be the same, but the intention, the cause was different. For example, from the Taliban or ISIS, their cause is according to their religion, ideology, something their thought. There is some strong systematic idea based on it. But for the case of U.S., those victims caused by U.S. attack victims, it's not based on something certain systematic idea or religion, belief system. It's not intentional or ill-minded, in the basis of the ill or good system, not ill-minded based. That's different. Could you also share that in Thai with your co-students? Not enough. Can you explain it? In Thai. Yeah, in Thai. เขาบอกว่าใน Close to, similar to his idea, but I just identified it. เขาคิดว่าพวก IS อะไรพวกนี้มันมีตรรกการความคิดอะไรบางอย่างอยู่ใช่ไหมที่จะสนับสนุนการฆ่าสปอร์ตคิลลิ่งแต่ว่า US เนี่ยเขาคิดว่าไม่มีหลักการบางอย่างที่จะซัพพอร์ตในการฆ่าเหตุผลอะไรอย่างเช่นศาสนาอะไรนี้แต่ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจเขา So you think that the U.S. activities of the U.S. on using drone should be considered crimes against humanity? It is, because U.S. try to find out thoseคนที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นต้องจับต้องทำลายเพื่อจะทำลายไม่มีเหตุผล according to their religion or according to their belief, systematic belief, not such like the Taliban or ISIS. There is differences. Yeah, well, it is now we have a situation that some
international human rights organizations would like to take the United States leadership to the criminal court in The Hague. But the problem is that the United States never signed the document of the International Criminal Court, so they can only take him to The Hague if there is an approval in the UN Security Council, but there the UN have a veto right. So the United States will never appear in The Hague to become responsible for this. คือถ้าว่าจะถือว่าอเมริกาเนี่ยทำผิดนะในหลักข้อนี้เนี่ยการแบ่งก่อนสงครามทำลายมนุษยชาติอย่างนี้นะครับนะคือก็ต้องยอมรับต่อศาลโลกที่ถูกเฮกนะฮะศาลที่ทำอาชญากรรมระหว่างประเทศเนี่ยนะทีนี้เนื่องจากว่าสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้เป็นประเทศที่ให้การรับรองต่อศาลนี้สหรัฐอเมริกาไม่เคยร่วมนะครับนะไม่เคยรับรองข้อตกลงเรื่องของศาลที่ทำร่วมประเทศอันนี้เพราะงั้นถือว่าก็ไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องถูกมีปัญหานี้โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยมันต้องผ่านกับมติของคณะมนตรีของมันคงสหประชาชาติด้วยซึ่งสหรัฐอเมริกาเองก็เป็น1 ใน 5 หลัก5 อำนาจหลักในคณะมนตรีของตัวเองเนี่ยมันยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้เลยเพราะว่ามันจะไม่ยอมมติเพื่อจะให้กล่าวโทษตัวเองอย่างนี้นะครับไอ้กรณีเรื่องตัวเบสนะของสหรัฐอเมริกาพวกนี้ผมดูในสิ่งแล้วมันแปลว่าบทท่าเก่งสงครามโดยไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแปลเป็นไทยบทท่าเก่งสงครามโดยไม่ตั้งใจซึ่งว่าการยิงการลบหรือการอะไรต่างเนี่ยมีการตายมีการสูญเสียของพลเรือนหรือแม้แต่ทหารตัวเองยิงกันเองโดยไม่ตั้งใจเนี่ยก็เป็นคอเลสเตอรอลการปราบในตอน53มีคล้ายๆกับกรณี53ของอียิปต์อันเฟอร์จิตก็เป็นคอเลสเตอรอลดาเมจแค่เหมือนกันในแง่ของการปราบอะไรปราบจราจรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือก็มีพลเรือนเสียหายไปด้วยก็เป็นin the case of the suppression of the riots in the country like in Thailand so like dealing with abusive government many people die from that could be considered political damage right I'm not sure because the way how courts around the world have made judgments on this crimes against humanity, it must be something which goes over many years. It's not limited. If the violent activities are only limited for several months, then most courts would not apply this judgment. Only if it's very systematic over a long time and affects, it's not objectively defined, but will affect more than thousands of people, not hundreds. That's now the convention. กรณีนี้ว่าศาลพิจารณาศาลโลกพิจารณาคือมันต้องการเกิดเหตุเนี่ยความรุนแรงเนี่ยมันต้องยาวนานหลายปีเหมือนกันเราไม่ใช่ว่าสั้นๆหรือแค่เดือน1 2 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดตายขึ้นอย่างนี้กรณีนะแต่ว่าก็เป็นปัญหาว่าเป็นเหตุที่มีการฆ่าฟันอย่างเป็นระบบก็จะแปลว่าอย่างนั้นนะการฆ่าเนี่ยเป็นระบบต่อเนื่องกันหลายปีแล้วก็มีคนตายเขาไม่ระบุตัวแน่นอนแต่ว่าเท่าที่ทราบนะว่านัยยะหรือว่าน่าจะเป็นจำนวนหลักพันขึ้นไปอะไรเงี้ยคนตายขึ้น So from all the 4 categories, the crimes against humanity, the definition is the vaguest one, while in the 3 other cases there are more clear-cut indicators.
Rohingyas, particularly also for number 4, which is the ethnic cleansing. So what is happening now in Rakhine State in Myanmar, the UN and many other agencies have clearly said what happens there to the Rohingyas is a clear case of ethnic cleansing, and the government of Myanmar is violating here the responsibility to protect. And it's astonishing that the UN has not taken more harsh measures against the state of Myanmar. ในบรรดา4ข้อนะจะบอกว่าในบรรดา4ข้อนะเรื่องถึงเนี่ยนะครับนะข้อ3เนี่ยใน crime against humanity เนี่ยความหมายมันเครือมากที่สุดนะแต่ว่าอีกข้อหนึ่งนะข้อที่4นะครับที่จะพูดถึงเนี่ยคือปัจจุบันก็มีการพูดถึงเรื่องโอลิมปิกมาในชาวโรฮิงญาเราเรียกว่า ethnic cleansing คือการล้างชาติพันธุ์การล้างชาติพันธุ์เนี่ยนะเป็นอีกเรื่องซึ่งเนี่ยนะก็มีขนาดแบบกรณีถึงที่ว่ารัฐหรือชาติพันธุ์หนึ่งเนี่ยนะไล่ชาติพันธุ์หนึ่งแล้วก็ด้วยความรุนแรงด้วยนะไล่ว่าฆ่าฟันเนี่ยนะด้วยความรุนแรงนะการลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าข่ายนะกรณีของโรฮิงญานะหรือกรณีเกิดขึ้นในเมียนมาในราคายสเตทในยะไข่ก็มีการถกเถียงอยู่ว่ามันน่าจะเข้าข่ายนี้นะครับในเป็นที่เป็นสิ่งการล้างชาติพันธุ์ What some EU countries and a few other countries now explore within the United Nations is if it's possible to get an arrest warrant on the leader, on the chief of the army in Myanmar. But I think they will not get the support of the UN, of the US for that. So I think it will not lead to the same situation like in Sudan, where the president is still under an arrest warrant. I don't think that there will be in the near future an arrest warrant for the army chief of Myanmar. But some countries work on that right now. In EU? No, in some countries of the European Union and some other countries who belong to the Western camp, they are considering such an effort in the United Nations. But my judgment is that the UN, that the US have an interest to prevent it, because they are afraid if the army chief of Myanmar is arrested, that it will have a very negative effect on the government. ก็ในกรณีของพม่านะบางประเทศในยุโรปนะใน EU ในบางประเทศหรือว่าประเทศในกลุ่มตะวันตกเนี่ยนะตะวันตกเนี่ยกำลังพิจารณาว่าน่าจะบังคับใช้หลักการเรื่องของเนี่ยมันจะwar crimes หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับคล้ายๆกันกับกรณีของสุดานนะครับสุดานที่ออกหมายจับในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนะครับในเคสของกรณีโรฮิงญานะครับแล้วก็แต่ว่าอาจารย์โรเบิร์ตก็บอกว่าน่าจะเป็นไปได้ยากนะในอนาคตใกล้เนี่ยเพราะว่าสหรัฐอเมริกาไม่น่าที่จะยอมรับนะฮะให้ทำการให้ทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีผลกระทบต่อรัฐบาลมากแล้วก็สถานการณ์ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับไม่ยอมไม่อยากเกิดขึ้น and maybe China would be opposing that as well. China most likely and Russia as well. สหรัฐอาจจะไม่เอาหรือว่าจีนก็อาจจะไม่เอาด้วยนะครับถ้าหากว่ามีมาตรการหรือว่ารัส
สซีอะไรต่างๆไม่เอาด้วยเพราะนี่คือผู้นำพม่าก็ไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องยาไทยเนี่ย Now, if you look at these four categories, which are, when they were introduced, they were introduced with the argument we have to do more for peace building. But what have they to do with peace building? Do you think these are peace building measures to create the responsibility to protect? Or is it just retroactive activism, which should not be called peace building? Because it's all about doing something when it's already too late. And it's mainly about the idea of punishment with the hope that this punishment will prevent future crimes of this character. But so far, the experiences are not very promising that, number one, these punishments mostly come too late, are not very effective, and they don't prevent new injustices or new violence. So is it really justified to call this promoting peace building? ความคิดในเรื่องของpeace building หรือการสร้างสันติภาพตรงนี้ก็คือเราจะพิจารณาได้ไหมว่าไอ้มาตรการของชาติใน UN เนี่ยนะที่เราเรียกว่าความรับผิดชอบในการปกป้องอันนี้นะครับหลังจากที่ในเคส4ประเภทเนี่ยนะเราจะเรียกว่าเป็นการสร้างสันติภาพได้หรือเปล่าครับนะฮะตอบดูว่ามันไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าจริงแล้วมาตรการทั้งหมดนี้คือมันคำย้อนหลังนะคือมันก็เกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็เอาไปใช้ในการที่จะย้อนหลังการทำที่อาจจะเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็คาดว่ามันจะทำให้เกิดการปกป้องคุ้มครองในอนาคตตัวอย่างความยุติธรรมอะไรกันในอนาคตไม่ให้เกิดขึ้นอีกอย่างนี้ก็ไม่ใช่มันก็ไม่เกิดจริงๆครับนะก็เพราะในเรื่องว่าจะเป็นพิษบิวดิ้งประเภทหนึ่งเนี่ยอาจจะมีปัญหา Any comments or questions from you on this? มีใครมีความเห็นอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเด่น Well, now the way how the experience was digested in the United Nations about, on the one hand, the need for the responsibility to protect, and on the other hand, the experience that it's only retroactive and not forward-leading, that has led to two new discourses in the United Nations. And one discourse is about we have to regulate self-determination as something which can create violence. And number two, we have to be much more focused on prevention. And that was articulated particularly in the Agenda 2030. And these are the two topics I would like to address as the next ones. มันก็เนื่องจากอันแรกเนี่ยมันไม่ชัดนะในวัฒกรรมเรื่องของการรับผิดชอบการปกป้องเนี่ยนะก็เกิดวัฒกรรมขึ้นมานะฮะสองเรื่องนะครับวัฒกรรมสองเรื่องว่าเรื่องของอันนี้คือในเรื่องของบทบาทของสหประชาชาติครับอันแรกก็คือสิทธิจำกัดเรื่องของสิทธิในการกำหนดสิทธิในการกำหนดใจตัวเองสิทธิในการกำหนดชะตากรรมตัวเองนะครับก็คือ right to self determination อันนี้ก็คืออันหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าใช้วิธีการปกป้องล่วงหน้านะฮะป้องกันล่วงหน้าให้มันเกิดนะฮะซึ่งวิธีหนึ่งก็มีสองวิธีนะอันนี้ก็คือจะเป็นสองเรื่องนะครับนะฮะIC เนี่ยนะฮะกับเรื่องของการป้องกันนะฮะมาตรการการป้องกันล่วงหน้าให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับนะเดี๋ยวเราจะคุยกันสองเรื่องนี้นะฮะเรื่องนี้ต่อไปครับ
So the big issue to start with self-determination, which can be interpreted as internal or external self-determination, became a hot issue because in the current world there are a couple of political movements who request that they also can form a state on their own, or that they could at least request a certain level of autonomy. And that has triggered a very lively political debate in many countries and has led, as you know, to many tensions. And the most famous tensions we can see right now are the efforts of the Kurdish political parties and resistance movements to establish a new state within Iraq with implications for Syria, Turkey and Iran, and the efforts in Catalonia of the regional government to establish a new independent state of Catalonia. And it's interesting that these developments are also closely observed here in Thailand by the government and by the Southern resistance movement, because both sides hope that the outcome of these disputes will be favorable for them, either demonstrating, yes, it is legitimate to move in that direction, or no, it's dangerous for peace, one should not move in that direction. เรื่องสิทธิในการกำหนดใจตนเองเนี่ยกับนะในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นกรณีที่ตอนนี้ที่โด่งดังนะคือเรื่องของกรณีของเคิร์ดิชนะฮะเคิร์ดิชเคิร์ดนะฮะผู้ชนชาวเคิร์ดที่เรียกร้องสิทธิในการที่จะสร้างรัฐของตัวเองขึ้นมากับนะในอิรักกับนะแล้วก็ผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบต่อรัฐบาลที่ต่างๆนะที่ใกล้เคียงนะไม่ว่าจะอิรักอิหร่านหรือว่าตุรกีอะไรนี้เนี่ยอันนี้จะมีผลอย่างมากนะครับนะมีผลกระทบอย่างมากในสถานการณ์ของมันนะครับต่อความมั่นคงในพื้นที่ในภูมิภาคนะครับในเรื่องของเคิร์ดนะและก็อีกกรณีหนึ่งคือคาตาลูเนียนะครับในสเปนอันนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันนะเรื่องของเรื่องของคาตาลูเนียที่ต้องการที่จะแยกตัวเองนะครับนะแล้วก็เคสเนี่ยนะฮะน่าสนใจที่ว่าก็เกี่ยวข้องกับกรณีอื่นโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยในกรณีของประเทศไทยนะครับนะทั้งรัฐบาลไทยหรือว่าทั้งกลุ่มการต่อต้านที่เองก็สนใจกรณีคาตาลูเนียอย่างเงี้ยที่ว่าอาจจะมีผลคือที่มีไปทั้งสองด้านนะครับนะว่ามันจะไปได้ไหมเพื่อหรือว่าในคาตาลูเนียเนี่ยนะครับนะฮะเรื่องคาตาลูเนียจะไปทางไหนกันได้ที่หรือถ้าหากว่าแยกได้ก็เป็นทางเยเอ็นอาจจะช่วยน่าจะดีน่าจะเข้าข้างตัวเองได้หรือถ้ามันแยกไม่ได้นะฮะก็จะเข้าทางฝ่ายตอนนี้รับนะก็รับไทยในการจะบอกว่าก็เป็นตัวอย่างที่มันป้องกันได้อะไรนี้นะครับนะฮะนี่ก็เรื่องข้อดูใกล้ชิดนั้นเคสของแคตาลูเนียนี่ก็เป็นเคสหนึ่งที่พูดสิ่งที่ในการกำหนดชะตากรรมตัวเองนะครับรัฐบาลไทยประเทศไทยพวกนี้ You want to comment on that, or any of you? ตรงนี้ได้ไหมI attend the seminar of one of students who work on this topic, and I think she is don't much talk about autonomous. She claimed the meaning of the self-determination from UN. I think
not individual sense. I think if I think this concept is limited, have limit of thinking, because I think self-determination has to derive from individual autonomous. And this why Thai royal Thai government think that to think that BIN is terrorist because they think that we Thailand have self-determination already, but I think this concept is not possible. Well, if you look at it from an academic point of view, you have to understand that this concept had been very powerful since the end of the First World War. Maybe you remember, I think I commented on that already. It was in a way an invention by the United States, because the United States claimed self-determination for themselves and then told the European colonial powers, you have to give up your colonies because the people around the world deserve and have the right to self-determination. ก็เป็นเรื่องของคอนเซ็ปต์เรื่อง right to self-determination อันนี้นะครับนะมันเริ่มในช่วงความโลภที่สองและข้อที่หนึ่งนะช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วบางทีแล้วคนที่เริ่มแนวคิดอันนี้ก็คือสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งเหมือนว่าประเทศสหรัฐอเมริกาสร้างขึ้นมาจากเนี่ยแนวคิดอันนี้คือเกิดขึ้นอันนี้ผมมองเป็นอย่างนี้นะนี่ก็คือว่าก็เลยสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เลยบอกกับชาติยุโรปในตอนนั้นเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยว่าคือควรจะยอมรับหลักการนี้นะครับให้ชาติอาณานิคมเนี่ยเป็นอิสระนะครับ It's very difficult to stop such a movement if it is driven by the conviction of people who think we have the legitimate right to request it because we have our own ethno-political, ethno-religious, ethno-cultural identity. So the Kurdish community comprises altogether around 40 million people. And they say, how is it possible that in our world, where some states only are constituted by 50,000 people, or 500,000 people, like Luxembourg, a group like ours, like the Kurds with 40 million, don't have their own state. So they say to the Iraq, to Syria, to Turkey, to Iran, you have to give us either at least autonomy or even more. And the problem for the Kurds and the international community right now is that many Western countries have armed the Kurds because the Kurds were the best fighters against ISIS. Now they have the weapons, they have a lot of experience in warfare. Many people say the Kurd people are the best armed and trained fighters we have in the Middle East. And now they want self-determination. They do a referendum in their part of Iraq, which they won with more than 90% of the vote, and a participation which was about 80%, so quite strong. And now the Western states are getting cold feet and say, no, please stay where you are, autonomy is good enough. นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องความขัดแย้งเหมือนกันนะครับในเรื่องกรณีของเคิร์ดชาวเคิร์ดเนี่ยนะเพราะว่าคือว่าคนประมาณ40 ล้านนะครับชนของชาวเคิร์ดในอิรักเนี่ยในดินแดนอิรักที่ติดกับซี
ดีนะครับกับตุรกีด้วยทีนี้ก็คิดว่าคนเคิร์ดเนี่ยนะเคิร์ดิชเนี่ยมองว่าบางรัฐเนี่ยในโลกนี้ในตอนนี้เนี่ยคนมีแค่500,000ในรัสเบิร์กในเรื่องก็ยังเป็นชาติพันธุ์เดียวกันเนี่ยนะฮะสามารถที่จะมีประเทศรัฐตัวเองได้ทำไมตัวเองต้อง40 ล้านเนี่ยจะมีไม่ได้เป็นประเทศตัวเองหรือว่ามีชุมชนเป็นอะไรที่มีแง่มุมอะไรสิ่งที่ในการกำหนดตัวเองรายการตัวเองได้นะครับนะก็เลยคิดว่าน่าจะเรียกร้องแล้วก็มีการลงประชามติกันนะแล้วก็คน 90% นะฮะคนชาวเคิร์ดเนี่ยนะชุมชนเคิร์ดเนี่ยคือด้วยกับการที่จะมีแยกตัวเป็นอิสระหรือไม่ก็เป็นออโตโนมีในเรื่องนี้มันก็จะกระทบต่อประเทศเพื่อนบ้านทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีปัญหาขึ้นนะแต่ว่าชาติตะวันตกเองเนี่ยนะก็น่าสนใจว่าชาติตะวันตกเองเนี่ยในการทำสงครามต่อสู้กับไอซิสเนี่ยนะก็ให้อาวุธกับเคิร์ดนะชาวเคิร์ดให้อาวุธในการกระตุ้นให้การฝึกฝนรบฝึกพัฒนาเรื่องอาวุธให้กับนักรบชาวเคิร์ดเนี่ยจนเข้มแข็งเพราะเนี่ยนะมีคนกล่าวว่าคือนักรบของชาวเคิร์ดเนี่ยนะในตอนนี้ที่รบกับไอซิสตอนนี้ในอิรักและในซีเรียเนี่ยถือว่าเป็นทหารเป็นนักรบที่เข้มแข็งที่สุดมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยในตะวันออกกลางนะครับก็ว่าได้เป็นกองกำลังทหารที่เข้มแข็งที่สุดในตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าแต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยคือชาวเคิร์ดเนี่ยพอมีความเข้มแข็งเรื่องของทหารเนี่ยนะก็อยากจะเป็นอิสระด้วยชาติตะวันตกก็กับเยือนชาคือไม่เห็นด้วยหรือก็ไม่เห็นด้วยนะฮะถ้าเป็นไม่สมบูรณ์เพราะว่าก็ควรจะไปเปลี่ยนสถานการณ์อะไรเยอะนะก็คือว่าเอาแค่นี้ก่อนใกล้ๆกับมองว่าให้ชาวเคิร์ดเนี่ยเอาเป็นแค่เขตปกครองตัวเองดีไหมอย่าเพิ่งไปถึงประเทศแยกประเทศเลยอะไรกันนะก็เลยตอนนี้ดูนะเริ่มจะเกิดข้อถกเถียงกันในตอนนี้ So what's your opinion? What would be the best strategy for peace building for the Kurdish people and the 4 countries which are affected from this conflict? อาจารย์นเบิร์ตก็จะถามนะว่าเราคิดยังไงว่าในกรณีของเคิร์ดเนี่ยนะว่าเราจะหาทางออกยังไงครับนะของชาวเคิร์ดแล้วก็ประเทศ4 ประเทศที่มันเกี่ยวข้องอิรักซีเรียตุรกีและก็อิหร่านอะไรจะเป็นทางออกในแง่ของการสันติภาพทำยังไงว่ามันอาจจะยากในเรื่องของการจัดการเพราะว่าตอนนี้ที่ลงนามที่90%ของในอิรักใช่คนเกิดเองใช่เรื่องประเทศจะมีวิธีการในตุรกีจะลงประชามติด้วยไหมซีเรียด้วยไหมหรือถ้าลงประชามติแล้วเห็นว่าคือจะรวมเป็นประเทศเดียวไม่อาจจะต้องเชื่อไม่ได้เชื่อพื้นที่ของแต่ละประเทศเป็นประเทศต่างๆว่าแต่ละประเทศไม่ยอมแน่ซึ่งมันจะยุ่งยากมากอาจจะไปสู่อีกหลายฝ่าย There is more difficult for countries, related countries, to accept that because the referendum is already beginning with these communities in Iraq. We have a referendum also in Syria or in Turkey about future of Earth, which it will be different because it might have effect on the borders between Iraq and other countries, or even some of the borders, Iraq's border might have changed to include all the Kurdish communities on both
both sides. And then also it's more complicated for other countries to accept the situation of the Kurdish. Yeah, that is the dilemma, and this is clearly the risk that when the Iraqi Kurds, who are the most advanced with respect to having a de facto strong autonomy, if that is established as an independent state, it is pretty obvious that most likely Turkey will declare war on that state, because they are afraid that about 1/5 of Turkey might get lost if in the long run this new Kurdish state would try to attract their peers from these other countries. So the opinion among the world leaders right now, particularly from the West, is very much we have to convince that they are happy enough with an advanced autonomy but give up the plan of an independent state, because that would trigger a series of other wars and would make the situation worse than ever before. ก็ที่ผมพูดเนี่ยอาจารย์เวิร์ดก็เห็นด้วยว่าจะยุ่งยากมากนะฮะสำหรับสถานการณ์ความแย้งในภูมิภาคเพราะว่าถ้าหากว่าถ้าชาวเคิร์ดที่อยู่ในอิรักนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นผลของพิเศษอยู่แล้วนะได้รับสิทธิพิเศษมากอยู่แล้วนะจากอิรักเป็นประเทศอิสระนะฮะแยกเป็นประเทศได้อิรักอิสระได้แน่นอนเลยนะฮะตุรกีเนี่ยจะต้องต่อสงครามกับประเทศนี้แน่ๆเพราะว่าคือมีคนอยู่ในตุรกีเนี่ยนะฮะเป็นชาวเคิร์ดเนี่ย1 ใน 5ของอิสราเอลของตุรกีตอนนี้นะที่เป็นชาวเคิร์ดโดยที่ก็จะแบบลุกคือขึ้นมาแล้วต้องการเอกราชเช่นเดียวกันนะฮะนี่ก็จะตุรกีก็จะไม่ยอมเพราะในวิธีการจัดการคือก็เป็นไม่ได้ว่าคือตุรกีก็ต้องทำสงครามกับเคิร์ดรัฐเคิร์ดที่เกิดใหม่เนี่ยนะเพื่อป้องกันจะไม่ให้เกิดปัญหาในดินแดนตัวเองเนี่ยคือหนีไม่พ้นเพราะงั้นนี่คือว่าประเทศตะวันตกในตอนนี้ดูมองว่าไม่อยากจะให้มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาทำให้สถานการณ์สงครามในภูมิภาคในซีเรียและอิรักยิ่งยุ่งใหญ่นะครับยิ่งยุ่งเยอะมากขึ้นตอนนี้ตัวต้องการคือว่าต้องการบอกชาวเคิร์ดว่าเป็นออโตโนมีอยู่แล้วตอนนี้เป็นแล้วก็ดีแล้วคือแล้วก็ได้สิทธิมากเป็นพิเศษแล้วเนี่ยแค่นี้แล้วกันง่ายๆอย่าเพิ่งทำขนาดเลยรัฐอิสระเลยในตอนนี้คนตกก็มอง Okay, we don't have to talk in Catalonia in detail. We spoke about that last time, and you will see at the end of next week what will happen there. I personally expect that the Spanish central government will arrest the government of Catalonia. They will send to prison, and they will take away autonomy, and they will establish a new election. But the danger is that the conflict escalates. ในเรื่องแคทาลูเนียนะครับนะฮะอาจารย์โรเบิร์ตเคยพูดครั้งที่แล้วนะครับนะตรงนี้ในตอนท้ายอาจารย์โรเบิร์ตก็เชื่อว่ามาตรการที่รัฐบาลสเปนจะทำนะก็คือจับผู้นำรัฐบาลของแคทาลูเนียนะจับนะแล้วก็ดำเนินคดีนะฮะแล้วก็ให้มีการเลือกตั้งใหม่นะฮะในแคทาลูเนียให้มีการเลือกตั้งในแคทาลูเนียจากผู้นำเดิมที่มีตอนนี้นะฮะจากเข้าทุกเลยครับทีนี้ผลที่ตามมาเนี่ยจะยิ่งทำให้เกิดความวุ่นวายมากขึ้น The only option I personally think which could de-escalate is if there would be some kind of mediation
happening, and in our second session I would like to use that example to find out if one could find a mediator for that conflict between the central government and the regional government. ทางออกก็จะในแง่ของวิธีการสันติภาพนะก็คือจะต้องมีการมีผู้เจรจาไกล่เกลี่ยนะเป็นมีเดียเตอร์เป็นผู้เจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างรัฐบาลกลางสเปนนะกับคาตาโลเนียนะครับต้องมีนะครับต้องหาทางออกคนที่ไปเจรจาไกล่เกลี่ย and who will be the mediator? That's an open question. The EU and Germany have rejected to be the mediator, but the state of Belgium has offered their services. EU กับเยอรมนีเนี่ยบอกว่าไม่จะไม่เข้าไปไกล่เกลี่ยนะครับนะแต่ว่าประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ยอาสาเข้าไปผู้ไกล่เกลี่ย Why Germany and EU reject? Because they are afraid that this might become a domino effect also for other regions in Europe, and they don't want to nurture that. But the Belgians already have that problem, so for them it's easier to deal with that. They know that history. Yeah, because Belgium is already nearly divided, so they have a lot of experience with that. ก็ผมก็ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมEUกับเยอรมนีไม่ยอมเขาร่วมงานเขาไม่เจรจาแต่ว่าเหตุผลสำคัญก็คือว่ากลัวจะเกิดโดมิโนขึ้นมาคือผลกระทบตามเป็นแถวเลยนะฮะล้มตามกันไปในประเทศในยุโรปเองก็จะมีชนกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะเรียกร้องการแยกเป็นอิสระนะซึ่งตามมานะครับมีผลกระทบต่อรัฐในยุโรปทั้งหมดเลยเพราะนี่ก็คือว่าทางEU หรือว่าเยอรมนีก็ไม่น่าจะรับได้กับผลกระทบอันนี้แต่ว่าลักเซมเบิร์กเองเนี่ยนะมีประสบการณ์เป็นรัฐที่เป็นประเทศที่มีประสบการณ์ของตัวเองในเรื่องนี้เช่นเดียวกันก็เกือบจะแยกเหมือนกันนะวันนี้ก็คงมีประสบการณ์ก็คงคิดว่าน่าจะมีบทบาทในการที่มาช่วยคาตาโลเนียในเรื่องนี้ได้นะครับในประเทศสเปน So apart from the discourses on the responsibility to protect and on self-determination, a third discourse, which are now very lively in the United Nations, is the Agenda 2030 and the Sustainable Development Goals. Has any one of you ever heard of this discourse? นอกเหนือจากว่าการของสิทธิในการประกอบชะตากรรมตัวเองนะครับนะฮะก็มีอันหนึ่งที่กำลังที่แพร่หลายในตอนนี้ก็คือวัฒกรรมเรื่องของAgenda 2030 หรือวาระ 2030 นะฮะ SDG การพัฒนาอย่างยั่งยืนอันนี้ใครที่มีพูดเคยเรื่องนี้มีใครนะที่เคยน่าจะมีพวกเราก็หลายคน Have you heard of that? Yeah. Okay, so it is in our context of peace building from above, it is an important issue because this is an effort for the next 13 years to engage in something which tries to prevent conflicts and not to deal with conflicts after they have already broken out. อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะในการเรื่องสันติภาพได้เช่นเดียวกันนะครับนะวาระ 2030 เนี่ย SDG เนี่ยนะฮะจะบอกว่าน่าจะเป็นแนวคิดหรือว่าในเชิงวัฒกรรมเนี่ยสามารถที่มาส่งเสริมสนับสนุนเนี่ยสันติภาพหรือว่าเรื่องการสร้างความยุติธรรมในอนาคตได้นะครับ Another basic feature of these
SDGs, the Sustainable Development Goals, is that in difference to the predecessor arrangement, the so-called Millennium Development Goals, these are aims and goals all states in the world who have subscribed to that 2 years ago have to report on and to deliver results. So that is something completely new. So also Thailand, Germany, United States, they all have to deliver regular reports on in how far have they achieved these sustainability goals. อันนี้ก็คือปีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะก็คือรัฐต่างทั่วโลกเนี่ยนะก็ลงมติสนับสนุนนะ SDG อันนี้แล้วก็ทุกประเทศที่สนับสนุนนะทั้งประเทศไทยด้วยสหรัฐอเมริกาหรือเยอรมนีเองก็ร่วมด้วยนะครับจะต้องทำรายงานความก้าวหน้าในเรื่อง SDG อันนี้เป็นคุณค่าด้วยนะครับ And the SDG which is relevant for peace building is the so-called SDG 16, which is focused on how countries are willing and intending to nurture peace, justice, and inclusive government. And I will explain why inclusive government is the key term in this context. ใน SDG 230เนี่ยนะครับนะฮะที่เกี่ยวข้องกับสันติภาพเนี่ยนะฮะเป็น SDG 16นะฮะซึ่งในนี้เนี่ย SDG 16เนี่ยเป้าหมายคือบอกว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบในการที่จะสร้างสันติภาพนะฮะสร้างความยุติธรรมนะฮะแล้วก็สร้างการปกครองที่เรียกว่ารวบรวมที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายนะครับนะฮะซึ่งเป็น3หลักนี้และ SDG 16เนี่ยที่จะพูดถึงว่า peace justice and inclusive government นะฮะสันติภาพยุติธรรมแล้วก็รัฐบาลที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย The world of the UN comprises governments which are central states and federal states and states with different levels of decentralization. ซึ่งความหมายเนี่ยเหมือนกับว่าก็คือว่าจะเป็นรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลประเทศที่มีการปกครองแบบรัฐบาลกลางรัฐบาลเดียวหรือว่าเป็นสหพันธรัฐหรือว่าการกระจายอำนาจในระดับต่างๆประเทศต่างๆที่รูปแบบการปกครองเรียกว่า This English term inclusive government tries to emphasize that all governments over the next 13 years should think more systematically about how to include also communities which don't feel sufficiently acknowledged within the state. ซึ่งในหลักการนี้นะครับในคำเทอมในภาษาอังกฤษเนี่ยนะซึ่งในระบุไว้ว่าคือรัฐบาลเนี่ยจะต้องพยายามส่งเสริมเกิดการปกครองและการจัดการปกครองเนี่ยมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะแล้วก็รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลซึ่งรูปแบบการปกครองแบบพิเศษหรือว่าการกระจายอำนาจแล้วก็ยอมรับให้กลุ่มอื่นๆในประเทศตัวเองรวมถึงชาติพันธุ์ภายในประเทศตัวเองที่ไม่เคยได้รับการยอมรับฐานะในการเมืองยอมรับให้มันมีส่วนร่วมในทางการเมืองนะครับ So the discussion about issues like enhancing decentralization, thinking about what kind of autonomy arrangements can be created, what models of symmetric or asymmetric federalism is possible. This is all within SDG 16, and I think that over the next 13 years, this will become a topic in the United Nations and the individual states, because all states have to deliver report on progress also with respect to this SDG 16. Next
15 years, 13 years 13 years, until yes. 2030. 2030. That is commitment. ก็คือในปี2030นะครับแล้วก็เป็นปีที่ครบรอบกันนะครับซึ่งจะอีก13 ปีข้างหน้าอีก13 ปีข้างหน้ารัฐบาลก็จะต้องรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยก็จะต้องผูกพันที่จะสร้างคิดในการที่จะทำในการสร้างสรรค์เรื่องการจัดการการปกครองการบริหารในประเทศซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการกระจายอำนาจหรือว่ายกระดับการกระจายอำนาจหรือว่าทำให้เกิดการจัดการปกครองตนเองที่ดีอะไรเนี่ยนะครับของกลุ่มต่างๆที่หลากหลายอันนี้ก็คือเป็นถือว่าเป็นปัญหาผูกพันของ SDG ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสันติภาพ And the power which is behind the SDGs in general is that the so-called donor countries in the world are requested by the UN that they should link the amount of funding they provide for developing countries, they should link them to the progress these states, the receiving states, the developing states, make progress with respect to these SDGs. So if the SDG progress is slow, then the argument is they should get less funding than those who focus their policies very much on achieving these goals. ซึ่งอันนี้ในส่วนหนึ่งของมติที่คุยไว้ก็คือว่าในส่วนของ SDG เนี่ยมันจะมีผลในแง่ของการที่ว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของการที่ชาติที่ให้การสนับสนุนเรื่องของเงินหรือว่าการให้ช่วยเหลือด้านของเงินในต่างประเทศนะฮะโดนเนอร์หรือชาติที่ให้การสนับสนุนการเงินเนี่ยไม่ว่ารุ่นใดก็ตามจะพัฒนานะครับจะต้องเอา SDG เนี่ยเอาความก้าวหน้าของมาตรการ SDG เนี่ยก็มาพิจารณาด้วยว่าถ้าว่ารัฐบาลประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยรัฐบาลไหนถ้าเกิดสามารถทำให้เกิดความก้าวหน้าในมาตรการ SDG ได้เนี่ยแบบรูปธรรมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะรับการสนับสนุนช่วยเหลือด้านการเงินจากชาติที่ให้การช่วยเหลือมากขึ้นแต่ถ้าเราไม่มีความก้าวหน้าในการทำ SDG เนี่ยการรับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเนี่ยก็จะลดลงเพราะว่าเหมือนกับว่าบีบให้จะต้องเดินไปตามนี้ให้ได้นะในการเงินสนับสนุนจากต่างประเทศเนี่ยก็จะลดลงนะครับ So much about the latest discourses on peace building from the perspective of looking down from the United Nations and the world community of what is happening. So we still have a strong retroactive discourse and we currently are facing many challenges with respect to self-determination, and there is a new discourse about the Agenda 2030 which might be more oriented towards preventing something instead of restoring and looking back. คือที่ผ่านมาทั้งหมดในการที่พูดถึงเรื่องของแนวคิดหรือว่าในบทสนทนาวัฒนกรรมเนี่ยในเรื่องของกฎหมายประชาประชาติในเรื่องของการสันติภาพเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นที่เป็นชาร์เตอร์ในเรื่องของความรับผิดชอบหรือว่าสิ่งที่ในการกิจกรรมตัวเองนะครับนะอันที่ส่วนใหญ่แล้วมองย้อนหลังหรือว่าทุกท่านจะพูดถึงอดีตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปแก้แต่ว่าถ้ามองในแง่ของ SDG เนี่ยนะเป็นมาตรการที่มองเป็นอนาคตนะครับเพื่อป้องกันให้มันเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นจุดที่จุดเด่นของ SDG นะครับมองเป็นอนาคตมาก In the second part of our class today, after the break, I would mainly focus on a
trendy tool which is now used by many in this field, not only on the top level but also on the track 2 and track 3 level. These are all activities either put under peace mediation or peace activities through third parties. ในส่วนที่3เนี่ยนะก็จะเน้นในเรื่องของหัวข้อต่อไปคือว่าบทบาทในเรื่องของสันติภาพในเรื่องของการที่ประเทศหรือว่าฝ่ายที่3เนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะทำให้เกิดการเจรจาหรือว่าในเรื่องของสันติภาพด้วยนะครับภายในประเทศนี้นะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งของเรื่อง peace mediation นะครับการพูดคุยการเจรจาในทางเรื่องสันติภาพนะครับ And this tool can be applied on the level of states or international organizations, but also in the interaction of civil society actors or other leaders who try to address conflicts. ซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยซึ่ง peace mediation เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในแง่ของระดับรัฐเองหรือว่าภายในรัฐซึ่งจะพูดถึงเรื่องของผู้นำภาคประชาสังคมนะฮะผู้นำภายในประเทศเนี่ยที่จะมีส่วนร่วมในส่วนการปฏิบัติ Okay, but let's first have a break. Or is there any open question of the more abstract political discourses? ก่อนจะเบรกเนี่ยนะมีคำถามอะไรไหมฮะในเรื่องของ from my opinion about right to self-determination in the case of Catalonia of Spain. But now in the deep south, many people compare this situation in the deep south. I think that two cases different two main issues. The first is Catalonia about store tax inequality in the southern North Ireland. The central component keep equality the same all area is the main issue first. And the second issue is identity in the south of people. People can show identity or things that they do. But Catalonia, the central component interrupt the people for identity too. Oh. Okay. Can you also share with your คือความหมายของผมในความคิดผมนะครับตอนนี้มันมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมากในกรณีของคาตาโลเนียในสเปนกับในภาคใต้ตรงนี้นะซึ่งในความคิดผมเห็นว่าเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างที่ต่างกันคืออย่างแรกนี่ก็คือการจัดเก็บภาษีที่ไม่เท่าเทียมกันเก็บรับแฝงของสเปนนะครับแล้วก็การให้การช่วยเหลือของรัฐบาลกลางที่ไม่เท่าเทียมกันของสเปนอันนี้คือเป็นประเด็นหลักในส่วนของประเทศไทยนั้นในการจัดเก็บภาษีที่เท่าเทียมกันแล้วก็ช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรัฐบาลกลางก็มันมีการคือไม่มันเป็นเท่าเทียมกันนะตรงนี้นี่คือประเด็นที่สองในความคิดเห็นของผมนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของอัตลักษณ์ identity นะครับซึ่งในเรื่องของวัฒนธรรมในแคว้นของคาตาโลเนียมันเหมือนกับถูกกีดกันโดยรัฐบาลกลางสเปนนะครับแต่ในประเทศไทยมันไม่ได้ห้ามในเรื่องการแสดงออกในเรื่องของ identity เลยนะครับใน
นนี้คือ2ประเด็นหลักในความคิดเห็นของผม ขอแยก การแก้ปัญหาปาเลสไตน์ของปาเลสไตน์ของชาวปาเลสไตน์เรื่องสิทธิเรื่องของเวสต์แบงค์นะซึ่งเวสต์แบงค์ที่เป็นฝั่งตะวันตกของแม่น้ำที่เวสต์แบงค์ที่ปาเลสไตน์ One can only hope that the next president will re-enter into US government. The next president of the US. ก็คาดว่าก็คงจะต้องเปลี่ยนรัฐบาลสหรัฐก่อน Now, before we move to mediation as a very practical tool for peace building on all levels, a brief comment on the discussion we had before, comparing Catalonia and the deep south of Thailand. ก็เราจะไปถึงหัวข้อต่อไปนะก็จะเชื่อมโยงกับประเด็นที่คุยกันดิสคัสกันเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องคาตาลูเนียกับเรื่องของตัวนี้ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะประเทศไทยกับงานจะเพื่อจะคอมเมนต์หน่อยนะครับ And obviously these are two different countries. Thailand and Spain have many differences, and that also has an effect for the status of sub-entities within the states. ซึ่งลักษณะคือแน่นอนอาจารย์ระเบิดก็มองว่าคือสองประเทศต่างกันนะครับในประเทศไทยนะฮะจะมีผลต่อปัญหาภายในประเทศด้วยนะครับ And one way of describing the difference from the perspective of political science is the difference between political establishments which could be called nation state and those which one could call state nation. ซึ่งในมุมมองในแง่หลักของรัฐศาสตร์นะครับนะฮะที่จริงทางรัฐศาสตร์เนี่ยมันมีคอนเซ็ปต์ในเรื่องของที่มีคอนเซ็ปต์ที่ใหญ่มากตัวนี้ก็คือว่ารัฐประชาชาติ nation state รัฐประชาชาตินะฮะที่เป็นคอนเซ็ปต์ที่แข็งมากในตอนนี้นะกับอีกแนวคิดหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในตอนหลังเรียกว่าประชาชาติรัฐนะฮะกลับกันนะฮะรัฐประชาชาติกับประชาชาติรัฐเนี่ยต่าง So the majority of states around the world you could describe as nation states because the very idea of that state is that they form together one nation with which all people in the state identify. โมเดลหลักนะฮะทั่วโลกส่วนใหญ่แล้วคือว่า1 รัฐ 1 ประชาชาตินะฮะ1 รัฐ 1 ประชาชาติ Now, a different type of creating a state is that you say we have many different nations in our state and they keep their own identity but they are put together in one state. มีแนวคิดอีกอันหนึ่งในการสร้างรัฐในการกับในปัจจุบันก็คือเรียกว่าประชาชาติรัฐนะแล้วก็ว่าใน1 รัฐเนี่ยนะฮะมีหลายประชาชาติแต่ละประชาชาติก็รักษาอัตลักษณ์ของตัวเองเอาไว้แต่1 รัฐแต่ว่าหลากหลายประชาชาตินะอันนี้คือ1 รัฐ 1 รัฐ 1 ประชาชาติเพราะในแต่ละรัฐในรัฐเดียวกันเนี่ยคือทุกคนเนี่ยทุกอัตลักษณ์เนี่ยต้องล้อมเชื่อมโยงกันเป็น1 เดียวให้ได้1 รัฐแต่อันนี้คือว่า1 รัฐหลายประชาชาตินะ And while Spain in the past also had been a nation state, over the last 30 years it has changed and it became not a de jure but a de facto federal state. สเปนเนี่ยนะแต่เดิมเนี่ยเป็นรัฐประชาชาติแต่เมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยนะก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือสเปนเนี่ยนะเข้ามาอยู่ในโมเดลนี้คือแต่ก็จะเป็นเหมือนกับสหพันธรัฐรูปแบบเป็นแบบสหพันธรัฐคือว่าใน1 รัฐคือสเปนเนี่ยจะมีหลายประชาชาติ
Now, this process was not without conflicts, because the dominant ethnic group in Spain, the Castilians, they were the strongest here, and they tried to control the other nations within the state of Spain. แต่ว่ามันลักษณะแบบรัฐสเปนที่ว่าเนี่ยก็ยังมีปัญหาภายในอยู่มากถึงแม้ว่าจะเป็นแบบรัฐแบบใหม่แล้วก็ตาม30 ปีที่แล้วเนี่ยนะเพราะว่าประชาชาติหรือว่าชาติพันธุ์หลักก็คือคาสซิเลียนนะฮะก็พยายามที่จะไปควบคุมประชาชาติหรือว่าชาติพันธุ์อื่นด้วยนะครับ So, but the more the different states in Spain asked for more autonomy and more decision making on their own rights with respect to the language in the state, the educational system, the way how the business is done, that empowered them so much that some of them, like the Basques and the Catalonians, thought, oh, it would be nicer to be outside of the state. ทีนี้ก็มีบางรัฐบางประชาชาติบางกลุ่มประชาชาติภายในรัฐเนี่ยนะครับที่มีความเข้มแข็งและต้องการที่จะยกระดับตัวเองเนี่ยเพราะว่ามีความให้มีอิสระมากขึ้นจนจุดหนึ่งแล้วเนี่ยก็ตัวอย่างเช่นของบาสแล้วก็ของคาตาโลเนียเนี่ยก็ถึงขั้นต้องการให้ตัวเองที่รุดออกจากรัฐเดิมไปเลยนะครับ Now it's particularly these two nations who try to get out, but the constitution of Spain doesn't allow that to leave the state. And in the constitution they even have the right, the central government, that they can decide for a certain period to cut the autonomy of this community. แนวรุ่นของสเปนเนี่ยนะฮะไม่อนุญาตให้แยกออกไปนะฮะเป็นอิสระนะฮะในกฎหมายในรัฐธรรมนูญของสเปนเองก็ห้ามกับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะในช่วงอย่างมีปัญหาแบบนี้นะฮะรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ให้อำนาจกับรัฐบาลกลางเนี่ยในการจะตัดสินในการเป็นการจัดการตนเองนะฮะความอิสระของรัฐที่มีปัญหาครับ In central states, in centralized state like in Thailand, there is not this structure which can be used for autonomy, but it's a very unified structure. So if one entity would like to claim particular rights, this is already internally a problem, not to speak about requests for moving outside. อันนี้ในกรณีของรัฐไทยเนี่ยนะครับการเจอเป็นรัฐเดี่ยวนะฮะรัฐเดี่ยวฉะนั้นเนี่ยยิ่งยากกับการที่ถูกชาติพันธุ์บางกลุ่มนะที่จะแสดงตัวเป็นอิสระนะแม้แต่ภายในเองก็ตามในเรื่องของว่าเช่นการจัดการปกครองตนเองเนี่ยครับยิ่งการพูดถึงเรื่องของการแยกออกไปจากรัฐเดียวเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องยากมากขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษต่างกันกับตัวในสเปน So it's very difficult to indeed compare the two cases because they follow different rules here, and there is also another problem or another feature is how many of the people in this state really identify with one nation. In the case of Thailand, many from the deep south would say we are a nation in our own right. So we are not happy about this concept.
ในกรณีของรัฐประชาชาตินะฮะกรณีของคอนเซ็ปต์เรื่องรัฐประชาชาติเนี่ยถ้าพูดถึงหนึ่งรัฐหนึ่งประชาชาติเนี่ยนะฮะก็มีแล้วมีประชาชาติเล็กๆอยู่ข้างในชาติพันธุ์เล็กๆอยู่ข้างในแต่ว่าต้องเกาะเกี่ยวหรือว่าเชื่อมโยงก็เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยนะฮะก็มีเฉพาะกรณีของกลุ่มคนมาลายูมุสลิมในจังหวัดภาคใต้เนี่ยนะฮะเกิดเรียกร้องว่าตัวเองเนี่ยต้องการจะเป็นมีความอิสระของตัวเองนะก็เลยเกิดปัญหาขึ้นซึ่งลักษณะแต่ว่าลักษณะปัญหานี้เนี่ยอาจารย์ระเบิดบอกว่ามันเกิดขึ้นภายในรัฐเดียวรัฐประชาชาติรัฐเดียวนะซึ่งจะเป็นธรรมชาติปัญหาเนี่ยมันก็จะต่างจากลักษณะของstate nation ที่แบบของสเปนด้วยก็จะเป็นปัญหาที่ต่างกันนะ The problem here for the federal state is not that they have different identities. They have no problem with that. They only want to make sure that in these states they are not exploring options outside, but make sure that the people who live in the state, and in Catalonia about nearly 40% of the population are non-Castilians. And these non-Castilians, they saw no reason whatsoever to participate in a referendum because they identified more with this state or that state or that state or that state, but just happened to live here. And so the central government said, you have to take into account also the interests of the people who belong to other nations but live in the state. ก็กรณีของแคตาโลเนียครับนะฮะที่มันต่างจากจุดที่ว่าในแคตาโลเนียถือว่าเป็นหนึ่งมลรัฐย่อยที่อยู่ภายในรัฐสหพันธรัฐของสเปนเนี่ยนะฮะคนประมาณไม่ต่ำกว่า 40% นะฮะประชากรภายในแคตาโลเนียเนี่ยมาจากหลายชาติพันธุ์เช่นเดียวกันนะไม่ใช่เป็นคืออันนี้ก็คือเรียกว่ามาจากหลายชาติพันธุ์แล้วก็มาจากชาติพันธุ์ที่มาจากรัฐอื่นก็มาอยู่ในแคตาโลเนียด้วยประมาณ 40% นะครับนะดังนั้นเนี่ยรัฐสเปนส่วนกลางเนี่ยนะก็อ้างว่าแคตาโลเนียเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับคนที่มาจากชาติพันธุ์อื่นหรือว่ารัฐอื่นที่เข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยและมีสิทธิ์เหมือนกันในการอยู่เช่นเดียวกันในการแยกการที่จะบอกว่าจะแยกไปเนี่ยนะฮะมันก็ไม่ถูกนะนี่คือข้ออ้างของรัฐบาลสเปนนะครับ And the problem is that in a way, if you look at survey data for Catalonia, the country or the state is exactly divided in two halves, 50-50. 50 who would like to go out, 50 who would like to stay in. And that gives the central government the power to say, no, you stay. ก็ดูในเรื่องของการลงประชามติจริงแล้วเนี่ยนะเห็นได้ว่าการเมืองในแคตาโลเนียถือว่ามันคนแบ่งครึ่งกับครึ่งนะฮะครึ่งกับครึ่ง 50% นะฮะ 50% บอกว่าอยากจะออกนะคือเป็นแคตาโลเนียแคตาลันนะฮะแต่ว่าอีก 50% ซึ่งเป็นคนที่ทั้งคนคาติเซียนคนชาติพันธุ์อื่นด้วยกันเนี่ยก็อยู่ในแคตาโลเนียก็บอกว่าไม่อยากออกดังนั้นเนี่ยอันนี้อีก 50% เนี่ยก็เลยเป็นข้ออ้างให้รัฐบาลกลางบอกว่านี่คุณไม่ได้ครับว่าเป็นอย่างนี้ The problem is that most likely in future many nation states when they have identity groups which are not happy about the central identity here, they would like to move towards this form of state. And there are many different forms of hybrids between the two. สำหรับตัวของรัฐไทยเนี่ยนะเพราะว่าถ้าเป็นการเคลื่อนไหวในทางการเมืองนะฮะรูปแบบของรัฐเนี่ยนะมันจึงจะมีลักษณะที่แตกต่างอะไรคือว่าในกรณีของบางชาติพันธุ์บางกลุ่มประชาชาติเนี่ยที่บอกว่าอยากจะมี
ความเป็นตัวเองความเป็นอิสระภายในรัฐเนี่ยนะก็อาจจะเรียกร้องให้มันเคลื่อนจากรูปแบบของรัฐแบบ nation state หรือ state nation นะฮะคือเคลื่อนจากอันนี้ไปสู่อันนี้นะครับเพื่อให้เป็นรูปแบบที่อยู่กันอย่างนี้หลากหลายมากขึ้นนะฮะแล้วก็การเคลื่อนจากรูปแบบนี้สู่อีกรูปแบบนึงเนี่ยนะฮะในทางรัฐศาสตร์เนี่ยมันมีหลายโมเดลเลยที่รองรับนะครับว่าผสมหลายอย่างที่นี่คือลักษณะที่คือรูปแบบของการจัดการแบบหลากหลายนะซึ่งต้องรองรับในส่วนนี้ได้นะกว่าจะถึงรูปแบบนี้คือมันจะมีการเชื่อมโยงหลายระบบเกิดขึ้นนะครับนะ Now, interestingly enough, at the same time, there is a counter movement in this direction. So, for example, if you look at some European states who tolerate different identities, there is now, not least because of the many refugees which came to Europe, there are more people who are nationalists in European states. Like in Germany, we have now an elected right-wing group, including some Nazis, and they say, no, we don't like this. We have to move in that direction. So you have in the world right now nation states who would like to become state nations and state nations who would like to become nation states. And that's one of the biggest phenomenon and challenges in the current world. ทีนี้มันจะมีนอกจากมีกระแสด้วยว่าจากอันนี้ไปสู่อันนั้นใช่ไหมฮะทางนี้นะจาก nation state หรือ state nation นะฮะก็มีกระแสย้อนกลับเช่นเดียวกันเนี่ยที่อยากจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยแต่ย้อนกลับมาสู่อันนี้นะฮะอย่างในกรณีของเยอรมนีเนี่ยนะฮะพรรคนาซีเก่านะที่ว่าหวานจัดเนี่ยนะฮะที่ได้รับเสียงหรือได้รับที่นั่งมากขึ้นในการเลือกตั้งในคราวนี้เนี่ยเรียกร้องว่าจะต้องกลับมาสู่อันนี้จากเดิมรัฐนั้นเยอรมันเนี่ยเป็นรูปแบบ state nation นะฮะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าอยากจะกลับมาสู่รูปแบบเดิมแบบรัฐแบบเก่าด้วยก็คือเป็น nation state นะฮะก็ยิ่งทำให้อะไรการคิดในทางการเมืองในตอนนี้ในทั่วโลกเนี่ยนะฮะมันก็เลยมีหลายกระแสทั้งอันนี้เป็นส่วนนั้นและอันนั้นส่วนอันนี้แล้วก็รูปแบบที่มันต่างๆหลากหลายนี้ด้วยนะผสมกันอีกนะครับนะอันนี้ก็คือปรากฏการณ์ในโลกเนี่ยในตอนนี้นะครับ So I think that for the next couple of decades we will have many conflicts because the movement either to the left or the movement either to the right. เพราะการขัดแย้งในทางการเมืองในทศวรรษต่อไปเนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งการเคลื่อนไหวจากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายนะฮะในมันก็จะ Okay, and that's the reason why many in the world think we need more tools, we need more approaches, how to mediate, how to settle conflicts which are created either by right or left-wing movements. นี่ก็คือลักษณะของรูปแบบที่เกิดขึ้นนะครับนะมีการเคลื่อนไหวหลายอย่างนะครับนะในตอนนี้นะครับทั้งปิดซ้ายและก็ปิดขวาครับ And if you look at those conflicts which are fought with militant, with violent means, who have reached a certain level of not settlement but thinking about how to settle the conflict, about 2/3 of these conflicts are now under some kind of third-party involvement or mediation. ที่ในความขัดแย้งในโลกนี้นะครับนะประมาณ2 ใน 3นะครับนะของกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะก็มีการจัดการความขัดแย้งด้วยการมีฝ่ายที่3มาช่วยในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งนะครับนะประมาณ2 ใน 3นะตัวนี้ทั้งหมด And this kind of mediation or other forms of third-party engagement can come from the UN. They, for example, have now a standby team, or by groups of
Friends, which describes that some states who would like to help solving a conflict, like the conflict in the Ukraine, there's a group of friends which is composed of, on average, between 3 and 10 states who form together a mediation team. ก็จะมีรูปแบบแรกนะครับในการthird party mediation เนี่ยนะคือการเข้ามาไกล่เกลี่ยโดยฝ่ายที่3เนี่ยนะในหลายรูปแบบแรกที่ดาวน์โหลดกล่าวถึงคือUN นะฮะ UN อันนี้ก็คือมีเรียกว่า standby team นะครับนะฮะอันนี้ standby team ที่เข้ามาช่วยนะฮะเหมือนกับว่าทีมช่วยเหลือสนับสนุนในการที่จะช่วยให้เกิดการ mediation การเจรจากับUN ในรูปแบบ standby team นะครับทีมช่วยนะทีมหนุนนะครับรูปแบบที่2ก็คือใช้รูปแบบการช่วยเหลือโดยกลุ่มเพื่อนนะฮะหมายความว่าเป็นในความขัดแย้งในชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยแล้วก็มีชาติที่เป็นเพื่อนเป็นมิตรเนี่ยนะฮะรอบข้างเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นgroup of friends ตัวอย่างเช่นในยูเครนนะฮะก็จะมีกลุ่มประเทศที่อยากจะเข้ามาช่วยนะฮะก็จะเป็นกลุ่ม30-40 ประเทศหรือเนี่ยหรือว่า10 ประเทศเนี่ยตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วเพื่อจะไปช่วยไกล่เกลี่ยครับ There are also a couple of states who have a long experience as third parties like Switzerland or Norway, more recently Finland, and interestingly in our region here, Malaysia has played a significant role, and in Africa it was particularly South Africa, which acted as a third party. ในบางพื้นที่ในภูมิภาคของโลกเนี่ยมีบางรัฐเนี่ยที่พยายามจะแสดงบทบาทเป็นผู้เจรจาไกล่เกลี่ยช่วยเหลือนะครับตัวอย่างเช่นจีนนะนอร์เวย์ฟินแลนด์นะนี่คือแล้วก็มีในภูมิภาคอย่างภูมิภาคเอเชียตะวันออกใต้เราเนี่ยคือมาเลเซียก็คืออย่างแสดงบทบาทครับแล้วก็มีเซาท์แอฟริกาในประเทศแอฟริกาอันนี้เป็นรัฐที่พยายามจะแสดงบทบาทเป็นมีเดียเตอร์นะครับ And then there are also a couple of international non-governmental organizations who have specialized on this type of engagement, like the Humanitarian Dialogue Center or the Carter Center or an organization from Finland called CMI, which was founded by the former president of Finland. ก็มี INGO นะฮะ INGO เนี่ยมันก็มีกลุ่มนะครับงานกลุ่มองค์กรเอกชนระหว่างประเทศนะครับนะองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะครับนะระหว่างประเทศเนี่ยก็มีอยู่หลายองค์กรที่ทำบทบาทมีเดเตอร์นะครับนะ FDC นะฮะ Humanitarian Dialogue นะครับนะแล้วก็อยู่บ้านเราอยู่กันนะฮะCarter Center เนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นเดียวกันนะก็มีCMI นะฮะนี่เป็นฟินแลนด์นะครับนะฮะ And more recently, it was particularly the German Foreign Office which tries to mobilize one group of people to play a more important role as third parties, and these are religious leaders from around the world. And Germany is now funding and encouraging religious leaders from all religions to play a more proactive roles as mediators. ก็จะมีอีกแนวหนึ่งก็คือว่าส่งเสริมบทบาทของผู้นำศาสนาจากหลายศาสนาที่เข้ามาช่วยเป็นบทบาทในการที่เป็นมีเดียเตอร์นะผู้เจรจาไกล่เกลี่ยนี่ก็ได้รับการสนับสนุนจากเยอรมนีนะตอนนี้นะครับว่ารู้สึกdo you have any special name on this religious leader organizations or network? No, it's all under the German Foreign Office, and it's now done in collaboration with the World Foundation. นี่ก็คือถ้าเป็นประเภทสุดท้ายนี่ก็คือเหมือนกับว่าเยอรมนีทำแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงต่างประเทศของเยอรมนีนะครับแล้วก็ไปช่วยไปดึงเอาพวกผู้นำศาสนาทั่วโลกนะผู้นำศาสนา
มาช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งนะฮะแล้วก็เบิร์นคอฟเลยเนี่ยที่อาจารย์ระเบิดนะครับ Yeah, and I mentioned that because I'm the trainer here. อาจารย์ระเบิดรู้เพราะว่าแกเป็นวิทยากรให้เขาด้วยในส่วน Okay, now when we speak about peace mediation, then many people think of only one type of activity, but if you look closer, the third-party engagement can be done in very different formats, more soft, more weak ones, and very strong ones. And therefore, I portrayed here the different types of third-party engagement, because that's very important to understand what is the role of the third party exactly. บางทีบทบาทในการที่เป็น mediation หรือว่าผู้เจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยครับคนส่วนใหญ่จะคิดถึงรูปแบบเดียวคือว่า mediation การเจรจาไกล่เกลี่ยในการโดยตรงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีต้องหลายรูปแบบทั้งที่อ่อนที่แข็งที่สำเร็จหรือว่าที่ล้มเหลวนะครับนะมันมีรูปแบบบทบาทนะในการที่จะทำให้ฝ่ายที่สามเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับนะมีหลายรูปแบบ So the weakest form how third party can engage is if you just provide your so-called good services. To give you one example, when the first efforts were underway in the 1970s to solve the Vietnam War, there were no official talks between Vietnam and the United States. But at that time, Switzerland said to the US and to the Viet Cong, if you want, you can meet discreetly in a hotel at the Geneva Lake, and we will make sure that nobody learns about this, that you are meeting there. รูปแบบที่อ่อนที่สุดนะในบทบาทในการที่จะประสานงานด้วยเหลือเรื่องเจรจาเรื่องโต้แย้งคือรูปแบบเรียกว่า good service good services นะครับเพราะว่าการให้บริการช่วยเหลือเรื่องการให้บริการตัวอย่างเช่นนะครับในสมัยสงครามเวียดนามนะครับในช่วงปี70เนี่ยนะอเมริกากับฟิลิปปินส์หรือว่าเวียดนามเหนือเนี่ยให้คุยกันรบทีนี้รัฐบาลสวิสเนี่ยก็ไปหาทั้งอเมริกาแล้วก็ฝ่ายเวียดนามเหนือฝ่ายเวียดนามว่าถ้าหากว่าอยากจะคุยกันถึงลับๆที่ดีๆให้ไหมนักคุยทะเลสาบทะเลสาบที่สวิสนะที่เจนีวาแล้วก็บรรยากาศดีๆแล้วจะจัดการให้คือหาบริการเรื่องสถานที่ให้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องให้ใครรู้คุยกันลับๆอะไรเงี้ย So many peace processes start this way, very discreet. Nobody is talking about it publicly. It is something which happens in a way that both sides can still retreat from that, but can also explore what is maybe possible. ก็หลายการเจรจาสันติภาพหลายครั้งแล้วหลายเหตุนะหลายการเนี่ยคือเริ่มอย่างนี้นะครับเริ่มอย่างนี้และคือเมื่อทั้งสองฝ่ายที่ไปเนี่ยนะไม่มีพันธะผูกพันว่าจะทำต่อคือถ้าไปดูอย่างเชิงกันว่าเป็นไปได้ไหมต่างๆนะอาจจะถอนตัวเลยก็ได้นะก็ไม่มีใครรู้นะครับนะเพราะว่าพวกเป็นอย่างลับ The next stronger possibility of engagement is if the third party takes over an active role by themselves by commuting between the two sides. So later in this process of the conflict between the United States and Vietnam or Viet Cong, some diplomats, European diplomats, they went to Vietnam, North Vietnam, and they went to the United States and made proposals. It might be a good idea because of the increasing resistance in the Western world against this war to find a negotiated settlement.
แบบที่สองนะครับนะเขาเรียกว่าชัตเตอร์ดิปโลมาซีเนี่ยภาษาไทยเรียกว่าเป็นการพูดแบบวิ่งรอบวิ่งไปวิ่งมาสองฝ่ายนะครับการพูดแบบวิ่งรอบเพราะว่าในกรณีของสงครามเวียดนามนี่ก็คืออะไรจะนั่งคุยอยู่เนี่ยแล้วก็คงไม่เวิร์กนะแต่ก็มีรัฐบาลนักการทูตของประเทศตะวันตกนะรวมทั้งยุโรปนะบางประเทศก็คิดว่าจะช่วยอยากจะให้มันยุติสงครามมาดีก็วิ่งเดินทางไปที่วอชิงตันดีซีไปคุยกับผู้นำสหรัฐวิ่งไปที่เวียดนามเหนือคุยกับผู้นำของเวียดนามเหนือวิ่งรอบนี่นะวิ่งสองฝั่งเนี่ยนะเพื่อจะดึงให้ทางเจรจาให้ได้นี่ก็คือแบบที่สองนะอันนี้ก็แข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะแบบแรกเนี่ยมันอ่อนมากแบบที่สองเริ่มแข็งขึ้น The next stronger form is called facilitation. That means that the third party is invited to organize a meeting between the conflicting parties, but doesn't make any substantive proposals, only manages that the two parties can come together in one room. In the shuttle diplomacy, they are not coming together in one room. The maximum which is envisionable here is that you invite them into the same hotel, but they are sitting in different rooms, and the shuttle diplomats they walk between the two rooms. If you do facilitation, you bring them together into one room. แบบที่สามแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะเรียกว่าเป็นผู้อำนวยความสะดวกก็คือเชิญทั้งสองฝ่ายเข้ามานั่งด้วยกันแล้วก็แต่ว่าไม่มีข้อเสนอไม่มีเงื่อนไขอะไรก็คืออำนวยความสะดวกให้มานั่งคุยกันในห้องเดียวกันน่าคุยกันได้นี่ก็คือแบบที่สามนะถ้าอยากจะแบบที่สองอันนี้ถือว่าแบบที่สองเนี่ยอย่างที่ใกล้ที่สุดนะคือการพูดแบบวิ่งรอบนี่นะอาจจะแค่ว่ามันนั่งอยู่ในโฮเทลเดียวกันในการเจรจาได้แต่ว่าอยู่คนละห้องนะแล้วก็นักการพูดแบบวิ่งรอบเนี่ยว่าวิ่งเดินเข้าห้องนี้คุยกันเสร็จแล้วก็เดินเข้าอีกห้องหนึ่งแล้วก็บอกแล้วก็ว่านี้แล้วก็เดินไปเดินมาสองห้องนี่นะครับนะอันนี้ใช้จะบินข้ามโลกเลยนะก็ใกล้ชิดกันมาหน่อยแต่ว่ายังไม่เจอกันแต่แบบที่สามคือเข้ามานั่งคุยในห้องเดียวกันได้นะครับก็อำนวยความสะดวกในการที่จะพูดคุยกันนะครับจัดการให้ Sometimes there is also a combination taking place between these three activities. One example is the start of the peace process in Myanmar, when China was very worried about the ongoing conflict between the Kachin movement and the Myanmar military, the Tatmadaw. So the Chinese invited them for talks as good services. That didn't work well. So the Chinese commuted between the Kachin Liberation Organization and the Tatmadaw, the Myanmar military. Then they realized, no, we have to bring them together in one room, but the Chinese diplomats were reluctant to do it themselves, and so they invited a Japanese foundation, a peace foundation, to play this role, Sasakawa Peace Foundation. And the head of the Sasakawa Peace Foundation was then the facilitator between the Tatmadaw and a representative group from the Kachin Resistance Organization. มันก็มีตัวอย่างกรณีของเขาบอกว่าผสมกันได้นะฮะจะผสมทั้งสามอย่างแรกเนี่ยนะฮะจีนในกรณีของในเมียนมาทัชชินนะพวกรัฐทัชชินนะกับรัฐบาลเมียนมารัฐบาลทหารเนี่ยจีนตอนแรกคือทนไม่ไหวแล้วคนที่มันหาทางออกไม่ได้ทีนะในพม่าไปหาก่อนก็จัดให้มีแบบแรกแล้วก็ล้ม
Center Diplomacy เนี่ยนะครับก็วิ่งรอบระหว่างสองฝ่ายแล้วพยายามจะหาทางพูดคุยกันให้เป็นที่ให้ได้ในสุดแล้วคือว่าก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจว่าให้มานั่งคุยเจอหน้าดีกว่าก็เข้ามาแบบ3ทีเพื่อทำมาสู่แบบผู้อำนวยความสะดวกหรือการอำนวยความสะดวกให้แต่ว่าจีนก็ไม่ได้ทำเองในตอนที่เป็นตัวผู้ประสานในตอนที่ในห้องที่เจรจากันเนี่ยจีนคือหลบไปนะฮะให้มาเจอแต่ว่าหลบไปแล้วก็ให้ตัวแทนก็คือมูจิซาซากาวะญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเชื่อว่าเพื่อสันติภาพเนี่ยประธานมูจิซาซากาวะเป็นคนที่อำนวยความสะดวกในห้องนะฮะในการที่จะให้สองฝ่ายคุยกัน Now facilitation is something where the third party still gives the main power to decision making on the way how you interact to the parties themselves. When you move to mediation, you give more powers to the third party, so the third party has the power then also to propose the agenda for future meetings. แบบที่4นะที่แข็งขึ้นมาหน่อยนะฮะคือฝ่ายที่3เนี่ยเข้ามาเป็นผู้เจรจาไกล่เกลี่ยนะฮะผู้เจรจาไกล่เกลี่ยคือแบบที่เป็นผู้อำนวยความสะดวกหรือการอำนวยความสะดวกในแบบเมื่อกี้แบบที่3เนี่ยนะก็คือว่าไม่มีอำนาจอะไรผู้อำนวยความสะดวกเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรในการตัดสินใจหรือว่าเรื่องวาระการประชุมหรือว่าการนัดหมายการประสานงานการดีต่างหรือว่าเรื่องวาระการประชุมพูดคุยเนี่ยคือแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันนะแต่ว่าถ้าถึงขั้นเป็นผู้ประสานงานแต่ผู้เจรจาเนี่ยผู้เจรจาไกล่เกลี่ยมีเดียเตอร์เนี่ยนี่คือว่านั่งหัวโต๊ะเป็นประธานแล้วก็มีอำนาจในการที่จะวางวาระการประชุมแล้วก็นัดหมายพูดคุยกันทั้งต่อไปวาระจะทำอะไรคุยอะไรต่อไปความก้าวหน้าคุยจะทำยังไงอย่างนี้นะคือมีอำนาจมากขึ้นนะครับ Now, one of the problems is that the borderline between those two types of activities are not that clear. And maybe some of you know that the BRN requested for the talks on the deep south of Thailand that Malaysia should be recognized as a mediator. But the government of Thailand insisted no, it should only be facilitation. The problem is this is not clear-cut where is the borderline. It depends from how you interpret and define some of the aspects of collaboration. Maybe you are the best expert to judge that. If the current activities are more here or somewhat in the middle. คือระหว่างแบบที่4กับแบบที่5นะระหว่างการอำนวยความสะดวกกับการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยนะปัญหาก็คือเส้นขีดแบ่งเส้นกั้นพรมแดนระหว่างแบบที่3กับแบบที่4เนี่ยบางทีมันไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยผสมกันว่าบางทีมันแบบว่าทั้งเป็นอะไรทั้งเป็นอำนวยความสะดวกทั้งมีเดียชัดด้วยนะเจรจาไกล่เกลี่ยด้วยนะบางทีมันผสมกันนะในระหว่างทางกับไม่ใช่ว่าตัดขาดกันนะครับระหว่างในกรณีของรัฐบาลไทยกับBNNหรือกับมาราอะไรก็ตามอาจารย์ตำรวจก็บอกว่าแยกยากกันนะมาเลเซียเนี่ยเป็นอะไรกันแน่แต่ว่าข้อเสนอของBNNเนี่ยต้องการให้มาเลเซียเป็นมีเดียเตอร์นะฮะแต่นี่เป็นเฟสิลิเตเตอร์นะครับนะจริงๆแล้วเป็นยังไงก็มันก็ข้ามไปข้ามมาอยู่นะครับนะนี่ก็คือต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงว่าเนี่ยคุยกันในห้องประชุมคุยยังไงนะครับ What both have in common is that in any case the disputing parties have the power to decide on the outcome of that third party
involvement. So the third party has no authority to decide about the outcome. It is still with the parties. แต่ที่จุดที่สำคัญคือว่าทั้งสองแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดยความสะดวกหรือว่าเจรจาตัวเจรจาเนี่ยผลของการพูดคุยกันเนี่ยคนตัดสินใจว่าจะเอายังไงตกลงยังไงสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ผู้ขัดแย้งมากกว่าไม่ใช่ผู้อำนวยความสะดวกหรือว่าผู้เจรจาเพราะนั่นคือตัวบทบาทหลักจริงๆแล้วเนี่ยก็คือผู้เจรจามากกว่าครับ When you move to the next stronger form of third-party involvement called arbitration, then the third party has the power to decide on how the conflict should be settled, but the arbitrator has no power to implement it. So if you start this, you have to have an agreement before. Whatever the outcome, are you willing to accept it? Because if you don't have this approval as an arbiter, why should you engage? Yeah. แบบที่เรียกว่าแข็งขึ้นนะครับนะฮะเป็นแบบที่5เนี่ยนะครับนะเรียกว่า arbitration นะครับนะถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นอนุญาโตตุลาการนั่นเองนะเป็นอนุญาโตตุลาการหมายความว่าอันนี้คือแบบนี้เนี่ยคือฝ่ายที่3นะฮะที่มีบทบาทเป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยมีอำนาจตัดสินโดยที่ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับการตัดสินของอนุญาโตตุลาการด้วยนะฮะอันนี้ก็คือว่าเงื่อนไขว่าถ้าคุณเข้าไปนั่งเนี่ยหมายความว่าคุณต้องยอมรับว่าให้อนุญาโตตุลาการตัดสินด้วยว่าคุณรับหรือไม่รับเนี่ยคุณต้องรับที่สุดนะรับนะ This method of arbitration, as some of you might know, is used a lot in the business world because conflicting companies don't want to engage too much in this hassle. They want to have a quick solution and they say, okay, let's have arbitration and we will accept the outcome because at the end of the day, a quick decision is better than waiting for something which might not happen soon. ในวิธีการที่ใช้อนุญาโตตุลาการเนี่ยนะฮะมักจะใช้กันในทางธุรกิจในแบบข้อพิพาทในทางธุรกิจซึ่งบริษัทธุรกิจเนี่ยคือไม่อยากเสียเวลามาก mediation หรือว่าfacilitation เนี่ยคือสมาธิไม่ได้นะตกลงกันต้องแก้ให้ได้นะก็ยอมรับเลยเอาอนุญาโตตุลาการจะได้ฟันธงหรือว่าใครผิดใครถูกนะครับ It's sometimes also used for political disputes. One example are the many disputes between Malaysia and Indonesia. Some of you might know there are many small or bigger islands which were disputed after the independence of Malaysia. And these two countries were not on good terms with each other, particularly during the phase of the confrontasi, and they still don't have too good relations with each other. But most of the island conflicts, they settled through the International Court of Justice in The Hague. So they gave The Hague the power to arbitrate it, and in most cases the judgment was accepted by Indonesia and Malaysia. ในเรื่องระหว่างประเทศเนี่ยก็เคสที่มีการตกลงกันโดยวิธีอนุญาโตตุลาการก็กรณีของความขัดแย้งระหว่างอินโดนีเซียกับมาเลเซียนะครับนะฮะหลังจากการได้เป็นประเทศเอกราชใหม่ๆแล้วก็มีข้อพิพาทเรื่องของเกาะนะฮะดินแดนที่เป็นเกาะมีเยอะนะฮะว่าของใครกันแน่นะครับในข้อตกลงกันแล้วเพราะฉะนั้นอินโดนีเซียกับมาเลเซียเลยตกลงทั้งคู่ยอมให้ศาลโลกคือที่กรุงเทพนี่แหละเป็นผู้ตัดสินนะฮะอะไรก็เป็นวิธีการหาทางออก So the strongest and the most extreme form of third-party involvement is litigation, which is something like a judgment in a court. But if you apply it to international
situations and relations where there is no institution to implement it with force. It is de facto very similar to the outcome of arbitration. A famous case is when the Philippines started a litigation process against China about the South China Sea. And the court in The Hague said, in this case, the Philippines are on the right side and the Chinese have no right to claim the South China Sea just for themselves. But it had de facto no impact on the reality because China simply said, we don't acknowledge that. And the incoming new Philippine government, in realistic assessment of the power relations between China and the Philippines, accepted that this litigation judgment could not be implemented. อันแบบสุดท้ายนะในการแทรกแซงฝ่ายที่สามที่ถือว่าแข็งที่สุดนะฮะก็คือการฟ้องร้องนะใช้วิธีการฟ้องร้องแบบศาลปกติเลยนะฮะฟ้องร้องเรื่องคดีแต่ว่าในเรื่องการเมืองเราไม่ได้กฎหมายเราไม่ได้ปัญหาที่ว่ามันการฟ้องร้องมันไม่มีการบังคับแบบสถาบันยุติธรรมในนัดเดียวไม่มีการบังคับใช้อำนาจในการตัดสินเนี่ยมันไม่ได้เป็นชี้ขาดเป็นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่มีการฟ้องร้องก็มักจะไม่ได้ผลอะไรก็ในสุดแล้วกลับไปสู่หลักการว่าในอนุญาตโดยตุลาการนะถ้าทำต่อฝ่ายยอมรับก็คือทำได้แต่ถ้าใช้การฟ้องร้องจะเป็นกรณีที่มีเรื่องฟิลิปปินส์กับประเทศจีนนะมีเรื่องทะเลจีนใต้ของแยกในหมดทะเลจีนใต้แล้วก็ฟิลิปปินส์และบางฟินก็ฟ้องศาลโลกนะในการตัดสินนะครับว่าข้อพิพาทนะและก็ผลที่ออกมาคือศาลโลกก็ตัดสินแล้วก็แต่ว่าจีนก็ไม่ยอมรับการฟ้องร้องนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับนะฮะก็รัฐบาลปัจจุบันของรัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยก็ยอมรับว่าการฟ้องร้องนั้นไม่มีประโยชน์อะไร In the peace building field, these tools are mainly applied, and concluding today's class, I would like finally to give you an overview of how practically mediation works. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการสร้างสันติภาพนะในโลกนี้นะส่วนใหญ่แล้วมันก็อยู่สองเคสเนี่ยก็คือเรื่องของการใช้ facilitation กับ mediation นะครับนะทีนี้ตอนสุดท้ายนะก่อนจะเริ่มเนี่ยนะก็อาจารย์เราก็จะสรุปไปถึงขั้นตอนต่างๆของการ mediation ขั้นตอนต่างๆเป็นยังไงบ้างนะ And we have just produced this little booklet which summarizes the 9 steps of effective mediation in English and in Thai. It's based on a standard textbook which is used by several colleagues from the United States and Europe. มีคู่มือนะสรุปนะเป็นภาษาไทยด้วยนะเนี่ยนะครับนะเป็นรูปแบบนี้นะครับ you have copies Yeah, I've already mentioned also. And as you see on the back of the booklet, it was funded by the German Foreign Ministry. แต่เรื่องข้างหลังนี่นะครับนะเห็นว่าไอ้หนังสือเล่มนี้เนี่ยที่เขาพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสมเด็จพระของเยอรมนีนะครับนะสมเด็จพระของเยอรมนีขั้นตอนการไกล่เกลี่ย In a way, these steps of mediation you can apply to any kind of conflict, not only violent political conflicts, but also personal conflicts. For example, if you go to a process of mediation to decide on who takes over the responsibility of the kids, if you are in a divorce process, you can apply the same 9 steps.
ขั้นตอนทั้ง9ขั้นตอนนี้นะฮะใช้ได้ทั้งกรณีของความขัดแย้งในทางการเมืองหรือของขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วก็ไม่ใช่ความขัดแย้งส่วนตัวก็ได้นะฮะกระบวนการจะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกับกรณีเรื่องของสามีภรรยาแยกทางกันนะครับนะแล้วก็ใครจะดูแลลูกอย่างเงี้ยมันก็ผ่านขั้นตอนนี้ก็คือในการไกล่เกลี่ยกัน So the first step obviously is that you have to come to an agreement between the parties and the third parties. Are you willing to work together? And that means first and foremost, can the two conflicting parties agree on one mediator or a group of mediators, which is often one of the main hurdles because they can't agree on that. And so if there is no agreement, there is no mediation. ขั้นแรกคือว่า mediation คือว่าต้องสองฝ่ายที่ขัดแย้งกันเนี่ยต้องมาตกลงยอมรับกันก่อนว่าจะให้มีผู้เจรจาไกล่เกลี่ยไหมแล้วเป็นใครผู้เจรจาไกล่เกลี่ยคนเดียวหรือว่าหลายคนอะไรนะฮะถ้าไม่มีข้อนี้คือที่เหลืออยู่ทำไม่ได้เลยนะครับการก็ต้องยอมรับกันก่อนต้องยอมรับกันก่อน As you all know, we also have in the region this problem now because some representatives of BRN make public statements that they say in which they say it's not sufficient if only Malaysia is the third party. We need others as well. And that's a stumbling block, obviously, for including a larger section of the PRN in the ongoing talks between the Thai state and Marapatan. ในประเด็นของเรานะฮะเรื่องของ BRN นี่นะก็ BRN เคยออกแถลงบอกว่าเรื่องของ mediation เนี่ยนะฮะจะต้องไม่ใช่แค่มาเลเซียแต่มีคนอื่นด้วยมาร่วมนะครับอันนี้ก็เลยเป็นข้อเสนอที่ก็กลายเป็นอุปสรรคเป็นอุปสรรคในการที่จะให้ BRN มีการทหารเนี่ยนะฮะมาร่วมในการพูดคุยเรื่องของวันไทยกับมาลาวีนะครับ So if you have taken that hurdle and you have an agreement, then the next step obviously is that you have different meetings with the two sides, but at one stage you have to bring them together to a first meeting face to face, which is normally one where the third party sits between the two conflicting parties. เมื่อตกลงกันได้แล้วขั้นต้นในข้อหนึ่งนะฮะก็ตอนแรกอาจจะแยกกันคุยกันคนละฝั่งก่อนนะก็ตกลงกันได้เคลียร์กันเจอแล้วจุดเริ่มต้นที่จะเข้าสู่ขั้นที่2ก็คือก็ทั้งสองฝ่ายเราจะต้องมานั่งในห้องเดียวกันนะโดยที่มีmediator เนี่ยนั่งตรงกลางนะครับนี่คือหลักคือว่าต้องมานั่งอยู่ด้วยกันครับ And at this opening session and the meetings or communication before or after, they can take a long time because in this first phase they need to agree on the parameters how they want to work together. How often do they meet? Who will represent them? Do they make public what they are going to discuss with each other? How do you define the two parties? And some of you might remember in the Deep South, already the problem was here how to identify the terms of reference. ในขั้นที่2เนี่ยที่สำคัญว่าก่อนจะก้าวต่อไปว่าต้องมีขั้นการตกลงกันก่อนด้วยนะว่าเงื่อนไขในการพูดคุยเป็นยังไงนะแต่ละฝ่ายจะเป็นใครแล้วก็ตรงนี้แหละนะแล้วก็จะใช้คำใช้ภาษาในการพูดคุยกันอะไรต่างๆเป็นกรณีของในเรื่องใต้ในกรณีปัตตานีเนี่ยคือว่าก็ติดปัญหานี้ในตอนแรกก็คือก็งานอยู่แบบนั้นคือเรื่องterm of reference ตรงกันไม่ได้เราได้ขึ้นอยู่ในขั้นนี้แหละ And as you know and can easily imagine, many of these problems are not easily to be solved because there is an asymmetry between
the parties very often. If on the one side you have an internationally recognized state, and on the other side you have a resistance movement which might be proscribed. So how do you balance this asymmetry? And a lot of time and energy has to be invested in this. ปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งนะในขั้นนี้ก็คือว่าความคือการพูดคุยกันของกรณีพิพาทของผู้พิพาทเนี่ยซึ่งบางทีแล้วก็คือว่าสถานภาพต่างกันไม่เข้ากันนี่ว่าระหว่างตัวแทนของรัฐซึ่งได้รับการยอมรับระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับความชอบธรรมกับตัวแทนของฝ่ายต่อต้านซึ่งจริงๆก็ไม่มีฐานะในทางกฎหมายทางการเมืองในแง่ของการยอมรับอะไรเลยว่านี่คือว่าทำยังไงจะจัดการสมดุลกันให้ได้แบบนี้ And then the next steps are all related about the substance of the conflict as well as what can one do about it. And the first thing obviously is how do you present the conflict, and you have to give both sides an opportunity to make a statement on that. The practical problem in many cases is who is allowed to start. ขั้นที่3ก็คือขั้นต่อไปนี่จะเป็นขั้นที่ว่าพูดถึงเรื่องประเด็นเรื่องความขัดแย้งนะครับนะข้อขัดแย้งการเกิดขึ้นนะครับนะขั้นที่3คือก็เริ่มต้องให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนำเสนอประเด็นเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเรื่องการความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็นำเสนอก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดได้นำเสนอในที่ประชุมแต่ก็จะเกิดปัญหาอันหนึ่งในขั้นนี้คือว่าบางทีว่าใครจะพูดก่อนใครจะนำเสนอก่อนอันนี้ก็ยังตกลงไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือมีเงื่อนไขอยู่กันนะครับ This can take a long time because it will include telling stories about how the parties have experienced the conflict. They have to present the issues they think have to be in one way or the other dealt with. And on both sides, the mediator or the facilitator will try to achieve some kind of mutual understanding that the parties are aware how the other side has experienced the conflict. ขั้นต่อไปอันนี้ก็จะใช้เวลาอยู่กันนะก็คืออาจจะว่าการเล่าเรื่องหรือว่าการระบุประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นให้แต่ละฝ่ายมีโอกาสได้เล่าเรื่องหรือระบุปัญหาประเด็นที่ตัวเองได้รับความร้อนต่างๆนะครับต้องมีการเล่าเรื่องนะครับแต่ละฝ่ายต้องเล่าเรื่องแล้วก็ยอมรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโดยละเอียดอันนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลาแล้วก็มาสู่ขั้นที่5ด้วยคือในกระบวนการนี้ความต่อเนื่องก็คือว่าผู้อำนวยความผู้เจรจาไกล่เกลี่ยจะต้องพยายามทำให้เกิดความเข้าใจร่วมกันเข้าใจซึ่งกันและกันระหว่างสองฝ่ายว่าเข้าใจอีกฝ่ายให้ลึกขึ้นจะได้เดินหน้าต่อไปว่าเข้าใจให้มีการเข้าใจซึ่งกันและกัน Now, peace negotiations with third parties are particularly complex, but even in other, somewhat simpler mediation and facilitation processes, this is definitely the most difficult phase, and many third parties would say, stay in this phase as long as you only hear from both sides remarks that they are right and the others are wrong. When one or the other party starts to think and to make statements, well, I partly understand the other side, you should move forward. If no one makes any understanding
remark about the other side, it's too early to move forward. That's the general experience of third parties. ขั้นที่3 4 5เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นขั้นที่ต้องใช้เวลาครับโดยนี้เนี่ยในการที่จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างฝ่ายต่างเล่าเรื่องแล้วก็ปัญหาประเด็นต่างๆแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเงื่อนไขสำคัญของ3 4 5เนี่ยนะฮะคือขั้นที่5พอจะก้าวไปได้หรือเปล่าหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมรับว่าเข้าใจปัญหาของฝ่ายboth party understand or say that they understand or just one party. There could be one party starting with that and the other party following. So if you imagine you are a mediator and one of the parties, so I just want to demonstrate how it would be in the reality of let's say a 3 persons mediation or facilitation process. You are the mediator sitting here. Here are the 2 parties. And one of the parties say, while explaining any of these points, maybe I made a mistake when I said that to you. This is a crucial moment. As a mediator, you then ask this person, did you hear it? What you make out of this? That for the first time, the other side made an understanding statement. These are the little steps in such a third-party process which can move the process forward. อันนี้ขั้นที่สำคัญคือว่าต้องเริ่มต้นจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมรับว่าตัวเองก็เข้าใจฝ่ายปัญหาคืออะไรเนี่ยนะครับประเด็นที่เกิดตัวอย่างคือว่านั่ง3 คนหรือว่าผู้เจรจาอยู่นี่แล้วก็ผู้ขัดแย้งนะฮะคือก็เล่าเรื่องต่างๆแล้วก็ปัญหาจากแต่ละฝ่ายไปนะครับนะฮะความคิดแก้ความไม่พอใจต่างๆนะเกิดขึ้นทีนี้ยังไม่ถึงขั้นเข้าใจซึ่งกันและกันยังไม่มีความเข้าใจกันมากนะจนกว่าจะถึงขั้นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นระยะหนึ่งนี่บอกว่าบางทีตอนนั้นฉันอาจจะพูดอะไรผิดไปนะอะไรเงี้ยทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ดีอะไรอาจจะเป็นไปได้แบบนี้จุดเนี้ยที่คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มพูดว่าตัวเองเข้าใจว่ามันมีปัญหาอันนี้ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยอะไรเงี้ยยอมรับไอ้โมเมนต์นั้นน่ะนะคือพูดจะไก่เกลี่ยเนี่ยก็ต้องรีบคว้าเลยนะว่าตรงนี้เป็นจุดเคลื่อนไปข้างหน้านะฮะต้องรีบถามอีกฝั่งหรือว่าคุณได้ยินไหมที่เขาพูดอะไรเงี้ยเมื่อกี้เนี่ยเข้าใจไหมจะยินไหมที่เขาพูดว่ามันใหญ่เกินพูดจาอะไรผิดพลาดเลยว่าเข้าใจผิดกันตอนนั้นเนี้ยเข้าใจไหมเขารู้สึกยังไงอย่างเงี้ยเรานี่คือจุดที่สำคัญอันนี้เรียกว่า deepen understanding จุดที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันลึกขึ้นนะครับนะฮะและเป็นเงื่อนไขที่สำคัญเลยที่จะผลักไปข้างหน้านะฮะไปสู่ขั้นต่อไป Often in such a process, the parties, or at least one party, is interested to push forward some kind of solution, to share their perspectives, to generate some options, and evaluate the options and say, okay, now we move forward. Safety zone should be ready soon. The problem is, if you move too quickly and there is no emotional understanding, this will fail. And many people say, you get stuck here and then you have to go back again into this phase of understanding why the other side has different ideas to yours. พอขั้นนี้มาสู่ขั้นนี้นะฮะก็3 ขั้นเนี่ยมันจะไปด้วยกันนะฮะอยู่หลังจากเข้าใจกันแล้วเนี่ยก็คือแชร์มุมมองกันนะครับนะแชร์มุมมองกันแล้วก็เสนอทางเลือกนะฮะเสนอทางเลือกในการแก้ปัญหาร่วมกันนะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสนอแล้วก็
มุมมองแล้วก็มีการสร้างทางเลือกเกิดทางเลือกเมื่อทางเลือกหลายอย่างครับอาจารย์ตำรวจก็บอกว่าขั้นนี้ที่สำคัญคือว่าคือถ้าเราจาก3, 4, 5เนี่ยไม่ไปเร็วเกินไปนะจะผลักประตูขั้นนี้ไปเลยนะจะติดทันทีเลยนะไปไม่ได้ข้อเสนอก็ไปยอมรับหรือให้การเนี่ยเพราะว่ามันความสุขไม่ร่วมกันในตอนแรกนะครับเพราะถ้ามาติดขั้นนี้ก็ต้องถอยกลับไป3, 4, 5นะครับนะฮะคือปัญหาทางยังไปไม่ได้ต้องย้อนกลับไปทีนะครับเพื่อให้เกิดความรู้สึกความเข้าใจร่วมกันทีนะครับนะฮะแล้วประเด็นในเรื่องที่ว่าเซฟตี้โซนหรือว่าอะไรต่างๆที่เสนอยังมีติดปัญหาเนี่ยทำอย่างตัวอย่างที่ว่าเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยนะเดี๋ยวก็ต้องถอยกลับมาสร้างความเข้าใจทีคุยกันให้ได้นะครับ So to summarize that, in a mediation process or a facilitation process, you have in principle 4 problems. The first problem is the third party the right one? The next one is, can we agree on reasonable terms of reference? The third one, is there a minimum understanding of the different positions of the other side? And number 4, can we agree on some kind of pragmatic compromise? อุปสรรคปัญหาที่ใหญ่ๆของกระบวนการขั้นตอนในการเจรจาพูดคุยเนี่ยนะครับนะฮะมันจะมีตัวอุปสรรคใหญ่เนี่ยอยู่4เรื่องด้วยกันนะฮะเรื่องแรกคือในขั้นที่1ก็คือตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเป็นผู้เจรจานะฮะตกลงกันไม่ได้ตกลงกันได้ไหมจะให้ใครเป็นมีเดียเตอร์นะฮะอุปสรรคที่2คือว่าตอนเปิดนะฮะHow about the second one? This is the terms of reference. อันที่2นี่คือพอขั้นพอเปิดก็พูดคุยกันแล้วเนี่ยตกลงไม่ได้เรื่องเงื่อนไขในการเจรจาเงื่อนไขในการพูดคุยกันที่ว่า QR หรือ Term of Reference นะฮะที่มันเกิดขึ้นในตอนแรกของบ้านเราเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ก็เป็นเรื่องที่เป็นคำสั่งโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับตกลงไม่ได้ถึงเงื่อนไขนะฮะกติกาในการพูดคุยกันข้อ2เนี่ยพอประเด็นที่3อุปสรรคปัญหากันอยู่ใน3, 4, 5เนี่ยท่านเนี่ยก็คือยังไม่เข้าใจกันจริงๆนะยังไม่เข้าใจจริงๆนะน่าจะวางสูตรต่างๆยังไม่ชัดเจนก็ไปไม่ได้นะปัญหาที่4คืออยู่แค่6, 7, 8นี่แหละคือว่าหาทางออกไม่ได้หาข้อตกลงว่าจะหาทางออกกันไม่ได้นะครับนะก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ So you see, it's a process which has its hurdles and hiccups and difficulties before you reach an agreement, and even if you reach an agreement, its interpretation can be disputed and lead to new conflicts, so that at the end of the day, you might have to start again here, but this is like all problem solving in the world. No? You have to be persistent to be effective. เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคใหญ่4ข้อที่ว่ากี้เนี่ยนะมันก็จะทำให้ไปสู่สุดท้ายหรือว่า agreement ไม่ได้นะครับนะฮะข้อตกลงสุดท้ายไม่ได้แล้วก็มันก็จะอุปสรรคปัญหาได้ปรากฏระหว่างทางนะครับนะฮะทั้งเล็กและใหญ่นะครับนะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะผ่านมา4 ข้อแล้วนะแล้วก็ถ้ามาถึงข้อagreementเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้อย่างหาข้อตกลงมันไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ที่จะย้อนกลับไปสู่ขั้นที่1อีกทีนะฮะย้อนกลับมาใหม่นะครับก็ยังกลับไปกลับมาอยู่กันยังมีความเป็นไปได้ที่จะหาข้อตกลงไม่ได้นะครับก็ย้อนกลับสู่ขั้น1แล้วเริ่มใหม่นะเริ่มกันใหม่ซึ่งในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรือว่าท้ายสุดแล้วคือเป็นเรื่องใหม่นะครับนี่เป็นหรือว่าเป็นความจริงของชีวิตนะในโลกนี้นะครับ That if you have an agreement, it has to be monitored, and then new problems
as might appear because there are different interpretations of the agreement. And again, I'll have to go back. คุณก็จะมีไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยังต้องขั้นต่อไปว่าคุณจะอะไรมอนิเตอร์ยังไงหรือว่าอะไรประเมินหรือว่าข้อติดตามข้อตกลงที่เกิดขึ้นได้ยังไงปตก็จะประเมินหรือติดตามเงื่อนไขที่ข้อตกลงมันได้มันทำได้จริงหรือไม่เนี่ยก็หาข้อตกลงไม่ได้อีกครั้งนี้ก็ย้อนกลับไปสู่1 ปีเลยเหมือนกันนะก็อาจจะล้มเหลวได้แค่มอนิเตอร์ว่าข้อติดตามว่าจะทำจริงหรือเปล่าทั้งสองฝ่ายอาจารย์ครับพอจะมีตัวอย่างหรือว่ากรณีไหนที่ว่าดำเนินการทั้ง9 สเต็ปนี้แล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ประสบความสำเร็จare there any cases of the process that you been through nice step and then got stuck reverse to the first step again Yeah, if you take the peace agreement on Colombia from last year, that's a very good example because after that they had a referendum and the government of Colombia lost the referendum and therefore they had to go not completely back again, but they had to go to a new decision by the parliament that no referendum was necessary to accept the agreement. It was a little bit tricky. มันก็อาจจะมีปัญหาระหว่างทางอยู่หลายอย่างแต่กรณีนี้ที่ว่าแต่ว่าทุกอย่างผ่านในกรณีของโคลอมเบียนี่ยกตัวอย่างนะกรณีของโคลอมเบียผ่านหมดแล้วทุกขั้นตอนตกลงได้แล้วด้วยนะแล้วก็บอกว่าจะต้องมีการลงประชามติปรากฏว่ารัฐบาลแพ้คือที่ยอมเจรจานะครับกับฝ่ายรัฐบาลที่เจรจาเนี่ยกับแพ้ในการลงประชามติประชาชนก็เลยต้องกลับย้อนไปเริ่มใหม่นะก็ต้องแก้ปัญหาของรัฐสภาอีกทีนะว่าทำยังไงจะให้รัฐสภาแก้ปัญหานี้คือการว่ามีมติจากรัฐสภาแทนที่จะเป็นเรื่องของการลงประชามติให้รัฐสภาลงมติ So often the agreement has to be approved, for example, by the national parliament. And in the case of the Mindanao agreement in the Philippines, this final step has not yet been achieved. วันนี้แล้วในขั้นสุดท้ายว่าอังกฤษไม่เสร็จแล้วเนี่ยมันต้องมีการรับรองข้อตกลงนี้ด้วยนะฮะอันนี้ก็คือทั้งหลายประเทศก็ใช้กรณีต้องผ่านรัฐสภาอีกนะครับนะในมินดาเนาเนี่ยถือว่าเป็นตกลงรัฐสภา Any questions, comments? ผมเสนอมีความเห็นไหม ผมขออนุญาตย้อนกลับมาที่เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเขาพระวิหารไม่ทราบว่าใช้เครื่องมือในการแก้ปัญหาระหว่างWe asked this about Thailand between Thailand and Cambodia in the past before year the pastor the old pastor the modern Thailand How? On that case? There was a mixture of these two cases because some issues concerning the territorial control were under arbitration and some under litigation. At the end, it was a pragmatic solution, and maybe the conflict was anyhow a superficial conflict because it serves mainly internal conflicts in Bangkok and on the other side. ในกรณีนั้นเนี่ยก็คือผสมมาระหว่าง domination กับ legislation คือเขาบริหารซึ่งที่ก็เป็นปัญหาเรื่องการเมืองภายในประเทศด้วยตอนนั้นนะครับเรื่องการเมืองในประเทศแต่ว่าตอนนั้นหาทางแก้ด้วยกันนะสารโลกนะ
ฝั่งเขากันด้วย ไทยแท้ก็ไม่ยอมรับ ไทยก็แบบไทยก็โยนเป็นความผิดของทักษิณใช่ไหมตอนนั้นเอาไปโยนเป็นความผิดของทักษิณกับทนายเขาอ่ะทนายคนหนึ่งชื่ออะไรก็ไม่ได้ เป็นส่วนหนึ่งครับ I think that knowledge about state of mediation is very important for people dialogue with some. I would like to know Mara Patani and military wing of BRN and have knowledge about state of mediation. More organization know them about this. Well, you know that the Mara Patani had the same training like you, no? But I don't know how many of the military wing and the non-Mara BRN had this exposure. I understand that HD has trained some BRN activists, but how well they are trained and how many are trained, I don't know in detail. คือจะช่วยถามว่าคือความรู้ที่สำคัญเรื่องของขั้นตอนเรื่องของการเจรจาเนี่ยครับแล้วก็เลยถามว่ามาร่ากับบีเอ็นมีการทหารเนี่ยรู้เรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะอาจารย์ตำรวจก็บอกว่าก็คือมาร่าเนี่ยรู้ว่ามีการเทรนนะครับนะก็คือแต่ชุดเองก็ไปเทรนด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็คือเป็นลักษณะของมันจะมีกระบวนการกับนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าทาง BN นะ BN เป็นการทหารเนี่ยหรือว่า BN ที่ไม่มาไม่อยู่ในมาล่าได้ผ่านการเทรนมากน้อยระดับไหนแต่ว่าเท่าที่ทราบนะบอกว่า HD นะ HD คือพวกส่วนออกเกณฑ์ส่วนออกเกณฑ์คือว่าทำตรงนี้พยายามทำอยู่กับ BN นะฮะบางส่วนของ BN แต่ก็อาจารย์ตำรวจก็บอกไม่รู้เลยว่าเขามีการเทรนมากน้อยขนาดไหนนะครับกับ BN Thank you. Maybe you inspire me also to raise the issue how well are the Malaysians trained, no? Because that's maybe they need also a mediation training, and the normal mediation training worldwide is 6 weeks. I don't know how many of the Malaysian third-party members had this proper 6 weeks training. อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งคือว่าไม่ใช่แต่ว่าผู้เจรจานะที่ถูกเทรนนะผู้ไกลเกลี่ยเจรจามีเดเตอร์เนี่ยก็ต้องเทรนด้วยเหมือนกันอาจจะระเบิดเลยผมไม่รู้ว่ามาเลเซียเนี่ยที่ทำหน้าที่เจรจาไกลเกลี่ยเนี่ยจะผ่านการเทรนอย่างถูกต้องหรือเปล่าปกติแล้วถ้าหากว่าครบถ้วนใช้เวลา6 สัปดาห์ไม่รู้ว่ามาเลเซียผู้ทำความสะดวกเขาเนี่ยจะผ่านการอบรมสัปดาห์หรือเปล่า Maybe they have been through that before. I think so. They did something, but I don't know any details. Not being full training, but maybe partial. Could be. Yeah. And anyhow, as the Malaysians have, some Malaysians have collected very good experience in Mindanao. There's outstanding experiences, and they made use also of some other players, states and INGOs. And I think if some of that knowledge from that case could also be made use of for southern Thailand, it would be good, I think. Which one? Yeah, from the experiences they have collected in Mindanao. Because the parties, the MILF and the government of the Philippines have praised the main facilitator often. Unfortunately, he passed away. Malaysia. ก็กรณีของเห็นบอกว่ากรณีของมินดาเนานะที่มาเลเซียก็ไปมีส่วนในการเจ
ในการอำนวยความสะดวกหรือการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยนะก็เก่งแล้วการยอมรับทั้งสองฝ่ายรัฐบาลมาเลเซียรัฐบาลฟิลิปปินส์แล้วก็ทางMIนะฮะก็ยกย่องผู้ประสานงานตรงนี้นะครับมาเลเซียนะคนมาเลเซียแต่ว่าแกตายแล้ว and he was not invited to be part of himself and he had a skeptical assessment หรือว่าไม่รับเชิญให้เข้าร่วมในเรื่องของกรณีภาคใต้ของไทยแล้วก็โรเบิร์ตก็บอกว่าผู้ประสานงานผู้เจรจาไกล่เกลี่ยคนนี้ของมาเลเซียก็ตั้งข้อสงสัยอยู่กันนะเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือของกระบวนการของผู้กรณีภาคใต้ว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่าในตอนแรกนะ he was skeptical at first. There were rumors that he was against the process because he said that was in 2013 that the Malaysian side has not critically enough asked the then Thai government, are you willing to make severe concessions or not? Because they had asked that the president of the Philippines, and the president has said, yes, I'm willing to make concessions. ประเด็นคือว่าที่ผมวิจารณ์ในตอนนั้นคือว่ามาเลเซียผู้อำนวยความสะดวกผู้ประสานงานตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ถามรัฐบาลไทยในตอนนั้นนะในปี 56 นะที่มีการคุยกันว่าจะยอมได้ขนาดไหนจะยอมได้ขนาดไหนการพูดคุยกับยอมเต็มที่ได้ไหมเนี่ยนะครับว่าข้อเสนออะไรต่างๆนะในกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ยนะก็ถามก่อนจะเริ่มกระบวนการถามดีว่ายอมได้ขนาดไหนนะคือถามดีก็บอกว่าโอเคยอมได้นะครับข้อเสนอที่มันแรงๆกับการทำได้อันนี้ก็คือต่างกันในกรณีของเริ่มต้นของการพูดคุยในกระบวนการพูดคุยไทย Okay. End of the session for today. We see each other again tomorrow morning, right? พรุ่งนี้ใช่ไหมตอนเช้าthis the topics will be more. The topics will be more on going down to the track 2 and 3 and to many other activities which can be included in peace building to get a more comprehensive picture. พรุ่งนี้จะพูดถึงแท็ก2แท็ก3นะล่างแล้วก็กิจการและสิ่งที่คุณจะทำนะในกระบวนการระหว่างที่แท็ก2แท็ก3เนี่ยนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้ And tomorrow I will share with you 3 questions for a take-home test on the issue of peace building. แล้วพรุ่งนี้ก็จะให้คำถามเทคโฮมด้วย3 คำถามนะครับแท็กทีมเตรียมไว้2 ข้อสอบ เขาถามนิดนึงอาจารย์ตะกี้อาจารย์บอกว่า MI ของดิสนีย์คืออะไร MI moral liberation Islamic liberation Islamic Oh, sorry, I should have explained.